ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับจะเกี่ยวข้องกับกรณีของไทยกัมพูชาอย่างแน่นอนนะครับเปิดภาพกว้างมาเมื่อสักครู่นี้ก็เห็น2ท่านแล้วนะท่านพลเอกรังสีกับอาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับอย่างนี้2ท่านนี้มองแตกต่างกันนะครับหรืออาจจะมีบางรายละเอียดที่อาจจะมองคล้ายๆกันเกี่ยวกับเรื่องของ MOU 43 และ MOU 44 ตอนนี้ประชาชนนะให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะว่ามันคือผลประโยชน์ของประเทศไทยควรที่จะดำเนินการนะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับกัมพูชาเกี่ยวเรื่องของชายแดนเนี่ยตาม MOU 4344 ต่อไปหรือไม่หรือว่ายกเลิกมันไปเลยหรือว่าแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นได้ประโยชน์สูงสุดแน่นอนถ้ามองในมุมกลับกัมพูชาเองก็ต้องทำเพื่อที่จะให้ประเทศของเขามีประโยชน์สูงสุดเช่นเดียวกันเขาต้องการยกเลิกหรือไม่อย่างไรเราไม่อาจทราบได้แต่ฝั่งประเทศไทยสิครับเราควรจะยกเลิกแก้ไขหรือว่ายังคงยึด MOU 43 หรือ 44 อยู่นี่คือประเด็นใหญ่ซึ่งผมเชื่อว่าชาวบ้านนะประชาชนแม้แต่ตัวผมเองนะยังไม่ค่อยสันทัดกรณีของ MOU 43 44 อย่างลึกซึ้งเท่าไหร่แต่วันนี้2ท่านจะมาถกกันในประเด็นนี้นะครับนี่คือหัวใจสำคัญของถกไม่เถียงวันนี้นะครับท่านแรกขอแนะนำก่อนเลยนะครับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับรังสีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับอธิบายกันสั้นๆนิดนึงนะฮะสำหรับคุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะยังสงสัยว่า MOU 43 44 คืออะไรทั้งสองท่านสามารถที่จะแก้ผมได้นะถ้าผมพูดผิดนะคืออย่างนี้ฮะ MOU 43 เนี่ยทำขึ้นเป็นข้อตกลงนะฮะทำขึ้นเมื่อปี 2543 ระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องของการจัดหลักเขตแดนทางบกนะฮะเพื่อที่จะอย่างน้อยมีกรอบเนี่ยนะที่จะพูดคุยกันเรื่องของการแบ่งเขตนะฮะโดยใช้แผนที่1 ต่อ 200,000นี่คือทางบกส่วน MOU B44 คือทางน้ำครับคุณผู้ชมครับคราวนี้แหละครับมันเกิดปัญหาขึ้นว่าไอการทำเขตหลักแดนเนี่ยเราใช้แผนที่1 ต่อ 50,000กัมพูชาใช้แผนที่1 ต่อ 200,000เอาละมันมีเรื่องประวัติศาสตร์ที่อยู่ตรงนั้นทับซ้อนกันมาเรื่อยๆจนถึงมันคาราคาซังถึงทุกวันนี้แหละครับคราวนี้ประเด็นคือเราควรยกเลิกไหมหรือว่าจะเก็บอยู่คราวนี้มุมมองของทั้งสองท่านเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มต้นที่พันพลเอกรังสีก่อนนะครับจุดยืน MOU 43 กับ MOU 44 ของท่านคืออะไรฮะควรยกเลิกคงอยู่หรือปรับปรุงหรือยังไงครับคือควรที่จะปรับปรุงครับเพราะว่ามันร่างมาประมาณ24 ปีแล้วผมเชื่อว่าบางอย่างเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีความขัดแย้งหรือมีปัญหาตรงไหนในการที่จะใช้ไอ้บันทึกความเข้าใจตัวเนี้ยในการที่มาปักปันเขตแดนผมสังเกตง่ายๆนี่นะ MOU 43 เนี่ยมันจะตามด้วยคณะทำงานที่ก็เรียกว่า RBC คือระดับทหาร GBC คือระดับรัฐมนตรีกลาโหม JBC นี่คือระดับรัฐมนตรีต่างประเทศคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยยึดถือกฎกติกานะครับมาตลอดแต่ฮุนเซนเนี่ยมันละเมิดทุกอันนั่นแหละนะครับปัญหามันคือว่ามันเหมือนกับว่า MOU 43 เนี่ยมันเป็นโซ่พันธนาการเราแต่ฮุนเซนเนี่ยกับใช้ MOU 43 เนี่ยช่วยเหลือตัวเขาผมยกตัวอย่างง่ายๆนะการวางวัตถุระเบิดการสร้างบ่อนการพนันนะฮะการที่เอาทหารมายิงเรานะครับเอาชาวบ้านมาไล่ตีทหารเราตำรวจเราที่นะแล้วการลุกล้ำอธิปไตยที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ยคุณเซนจะมีอะไรก็ช่างมันทำผิดตลอดแต่ว่ามันจะโยนเข้าการประชุม GBC JBC แล้วประชุม GBC ไม่ว่าจะเป็นที่เกาะกงที่มาเลเซียประชุมเสร็จได้ข้อสรุปมามันก็ละเมิดเราอีกละเมิดเราทุกเวลาแล้วเราก็ต้อง มาแค่ประชุมแต่ว่ามันเป็นการเลี้ยงไข้ฮุนเซนมาตลอดแล้วโดยเฉพาะเนี่ยมันมีการแนบท้ายว่าให้ใช้มาตรา1 ต่อ 200,000ซึ่งปัญหาเนี่ยไอ้อย่างไอ้บ่อนท่าเส้นบ่อนสาตะกูเนี่ยมันก็คือการที่ไอ้กัมพูชาบอกว่าอันนี้อยู่ในพื้นที่มันเพราะมันใช้มาตรา1 ต่อ 200,000แต่ถ้าใช้1 ต่อ 50,000เนี่ยผมเชื่อว่ามันลุกล้ำเพราะตอนนี้ที่เขาบอกไงว่าถ้าดูมาตรา1 ต่อ 50,000เนี่ยมันลุกล้ำแล้วก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าทางกองทัพเรือกับกองทัพบกเนี่ยระบุเลยว่าทั้งหมดมันละเมิดเราทั้งหมด28 จุดที่ทัพภาค2 11 จุดที่ทัพภาค1เนี่ยในส่วนของกองกำลังจำรีตัดอีก17 จุดนะครับอันนี้ที่ผมเห็นว่ามันควรจะแก้ไขคืออย่างน้อยเนี่ยแก้ไขให้ใช้แผนที่มาตรา1 ต่อ 50,000แก้ไขแต่ท่านไม่จำเป็นต้องยกเลิก
ไม่ต้องลงกระดานยกเลิกแล้ว ก็เหมือนกับยกเลิกครับ แต่ว่ามาร่างกันใหม่ แล้วก็ โอเค มันควรจะมีข้อระบุไว้ด้วยว่าถ้าใครละเมิดเนี่ยสามารถยกเลิกได้ MOU เนี่ยเพราะปกติมันต้องมีระบุด้วยนะฮะว่าถ้าบางอันเนี่ยเขาบอกว่าภายใน 2 ปีแล้วคุยกันไม่ได้เนี่ย MOU นี้ก็ถือว่าจบไปนะครับ แล้วที่ผ่านมาถือว่าเขาคุยกับเราไม่ได้ใช่ไหม ก็ เมื่อ600 แบบนี้ กว่า ไง ครั้ง ฮะคุณเซ็นมันเล่ห์เหลี่ยมจัดคือว่าเวลาผิดปุ๊บก็โยนเข้าการประชุม โอเค เพื่อซื้อเวลาแล้วก็ทำผิดลุกล้ำเราไปเรื่อย โอเค และที่สำคัญคือ MU 2 ตัวเนี้ยมันไม่ได้ผ่านสภาสองไม่ได้ทำประชามตินะครับ ด้วยอำนาจครมเนี่ยถ้าคุณอนุทินประชุมครมแล้วบอกยกเลิกได้นะก็แจ้งให้กระทรวงต่างประเทศแจ้งไปทางเขมร ว่ายกเลิกเลย ครับ เพราะมันไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรก ถูกต้องครับ อันนี้ นี่ในมุมมองผมนะ อ้าวแค่นี้จุดยืนของท่านรังสีนะฮะเดี๋ยวจะได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมในรายละเอียดคุณผู้ชมครับ แต่คำถามแรกเซิร์ฟเป็นน้ำจิ้มก่อนนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์จุดยืนของอาจารย์ครับ MOU 4344ฮะ มันต้องดูผลที่จะตามมาคุณทิมนะฮะคือป อัน ระเด็ นี้ น นี่คือก่อนที่จะตอบว่าอาจารย์มองว่าควรจะยกเลิกหรือคงอยู่หรือปรับปรุงนะ คือผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องจะยกหรือไม่ยกนะฮะสิ่งที่เราควรพิจารณาก็คือว่าถ้าเราไม่ยกล่ะ มันคืออะไรนะครับ ถ้าเรายกเลิกล่ะ มันคืออะไร โอ้น่าสนใจโอเค นะฮะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะก็คือว่าคือมันก็มาตั้งแต่ปี 2000 แล้วซึ่งวันนี้ก็ 2025 ใช่ไหมฮะ 25 มัน 25 ปีมาแล้ว ซึ่งก็ยังประชุมกันอยู่นะฮะ ครับ ก็แสดงว่ามันยังคงอยู่ใช่ไหมในความเป็นจริงในการเจรจากันนะฮะ โอเค แล้วมันก็มีพัฒนาการของมันมาเรื่อยๆ ก็หมายความว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ดูแลเรื่องเขตแดนนะฮะที่เราเรียกว่า JBC เนี่ยก็คือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมเนี่ยซึ่งก็คือกระทรวงต่างประเทศของทั้งสองฝ่าย ก็เจอกันมาตลอดเวลา เพียงแต่ว่ามันจะมีระยะห่าง ซึ่งมันไม่ใช่ระยะห่างที่เกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่มีเวลาประชุมกัน แต่มันเป็นเพราะปัญหาทางการเมือง ระหว่างเราก็มีกัมพูชาก็มีนะครับ มันก็เลยทอดเวลามาเป็นเวลานานพอสมควรจากครั้งที่ ครับ 5 จนมาถึงครั้งที่ 6 ใช่ไหมฮะวันที่ 14-15 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ประชุมกันที่พนมเปญ ครับ นะครับ ก็แสดงว่า MOU นี้เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ แต่ทีนี้ถ้าเราดูนะฮะเราจำได้ไหมล่ะ ว่าวันที่ 15 มิถุนายนเนี่ยมันคือวันเดียวกันกับที่ฮุนมานัตส่งจดหมายไปที่ศาลระหว่างประเทศ ในขณะที่ยังประชุมกับเราอยู่ ครับ ก็คือมันกำลังเล่นสองทางนะครับ อันหนึงฉันพยายามจะด้อยค่าว่าไอ้ MOU เนี่ยมันช้า โดยเขาเขียนไว้ในข้อเรียกร้องที่เขาเสนอไปที่ศาลระหว่างประเทศนะฮะ เราเห็นไหมล่ะเขาเซลฟี่อยู่ตรงหน้าศาลที่กรุงเฮกซ์อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ไอ้เนี่ยมันก็ชัดอยู่ แล้วสิ่งหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าการปฏิบัติตาม MOU นั้นนะครับ มันมีปัญหาเกิดความชักช้า มันทำให้ปัญหาขัดแย้งระหว่างกันเนี่ยทอดยาว แต่เขาไม่ได้พูดถึงตลอดเขตแดนนะ เขาเอาปราสาทใช่ไหมฮะตาเมือนทม ตาเมือนโต๊ดตาควาย แล้วก็ช่องอันมา ช่องอันมา ใช่ไหมฮะมุมไบที่เขาเรียกกันนั่นแหละ เพราะนั้นแต่เขาก็เรียกอันนี้เพื่ออะไรฮะ เกมมันก็คือว่าถ้าศาลระหว่างประเทศยอมรับในสิ่งที่เขาเรียกร้องนี้ ในอนาคตข้างหน้ามันก็จะหมายถึงการสามารถที่จะลบล้าง MOU ได้ในที่สุด แสดงว่าอาจารย์กำลังสื่อกลับมาว่าให้พวกเราคิดตามว่ามีโอกาสใช่ไหมที่ฮุนมาเน็ตหรือกัมพูชาไม่ต้องการ MOU อันนี้ อันนี้ลึกๆไงเขา ใช่หรือเปล่า ถึงได้ค่าใช่ไหมฮะเขาถึงได้ค่าว่า MOU มันไม่มีประโยชน์สำหรับเขา แต่ทีนี้เขาถึงพยายามแล้วก็บอกว่าขอให้รัฐบาลไทยเนี่ยจงมาสู้กับเราที่ศาลนี้นะครับ มันก็หมายความว่าถ้าเราไปเข้าเนี่ยทั้งที่เราก็เป็นภาคีของศาลระหว่างประเทศนะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่ยอมรับขอบอำนาจของศาลนะฮะมันก็เลยทำให้ตรงนี้ฮะสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือว่าอย่างท่านรังสีก็พูดแล้วว่าฮุนเซนเจ้าเล่ห์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ความเจ้าเล่ห์ที่ฮุนเซนทำเนี่ยเราต้องตามให้ทันนะว่าทำไมเขาได้ค่า MOU 43แต่ในขณะเดียวกันก็ยังเจรจากันอยู่แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเรามองข้ามไปนะผมอยากให้คนไทยไปดูนะครับในมิวนิทที่เขาบันทึกไว้เนี่ยในข้อตกลงนะครับหลังจากประชุมเสร็จมันมีอยู่ข้อหนึ่งมี2 ข้อด้วยซ้ำที่มันไปลบล้างในสิ่งที่ฮุนเซนพูด ครับ
คือ1หลักเขต45หลักใน73บวก1นะครับที่ต้องบวก1เพราะว่าไอ้ที่บวก1เนี่ยมันคือหลักเสริม ครับ นะครับคือมันจะมีหลักที่ 22 แล้วมันก็จะมี 22B ที่เสริมอยู่ ครับ สมัยก่อนมี 22A ด้วยแต่เรายกเลิกไปแล้ว ครับ นะครับจากความเห็นชอบระหว่าง2ฝ่าย อ่า ไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรล่ะมันก็แสดงให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่พูดกันเดี๋ยวที่ฮุนเซนบอกว่ามันช้าเนี่ยมันไม่คืบหน้าเนี่ยแต่ในมิวนิตอันเนี้ยบันทึกอันเนี้ยมันคือความคืบหน้านะจาก 45 จาก 73บวก1ใช่ไหมครับนี่คืออันหนึ่งอันที่สองซึ่งผมเชื่อว่าอยากจะให้คนไทยศึกษานะครับแล้วก็จริงๆอยากให้เอ็กซ์เพรสด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับผมก็เป็นสื่อมวลชนเป็นนักวิชาการอิสระมานะครับก็เลยพูดตั้งแต่ต้นว่าเราลองมาbrainstorm กันดีไหมนะฮะแทนที่จะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกลองยกขึ้นมาสิว่าคนที่อยากยกเลิกเนี่ยมันจะอะไรตามมานะครับแล้วคนที่ไม่อยากยกเลิกเนี่ยเราจะได้อะไรหรืออะไรจะตามมาไอ้สิ่งนี้ต่างหากที่สำคัญนะฮะไอ้นี่แหละแล้วฮุนเซนก็นั่งดูอยู่ ตอนนี้คุณเซนนั่งดูรายการอยู่ นั่งดูอยู่ว่า แต่คุณเซนชัดเจนนะฮะถ้ารังสีบอกว่ายกเลิกเพราะพวกคุณละเมิดมาลูกกี่ครั้งแล้วเหลี่ยมจัดเนี่ยหมายถึงว่าปรับอย่างน้อยก็ปรับปรุงก็เหมือนยกเลิกแหละเพราะว่าคุณใช้1 ต่อ 2 แสน ทีนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังฮุนเซนนั่งดูอยู่ทุกวันเนี่ย ฮะ เขารู้แล้วว่าเราแตกเป็นสอง แต่ฮุนเซนนั่งดูรอดูว่ามันจะไปทางไหนนะครับถ้าไปในทางหนึ่งเห็นไหมฮุนเซนเนี่ยมันจะมีแผนที่ซ้อนเข้ามาอยู่ตลอดเวลาในสิ่งที่เขาทำนะครับอีกอันนึงซึ่งผมคิดว่านะเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งซึ่งทำให้หลักเขตชัดเจนขึ้น คือ แม้ว่า MOU หลังจากการดำเนินตามขั้นตอนของ MOU ภายใต้ TOR ที่ทำในปี 46 เนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 เนี่ยนะฮะก็คือเดินปักหมุดสำรวจแล้วก็นำมาทำเป็นแผนที่ที่ทันสมัยขึ้นละเอียดมากขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วอันหนึงซึ่งมันมีอยู่ก็คือว่ากัมพูชายอมรับในการใช้ไรด้า โอเค สแกนเลยฮะไอ้พื้นที่ชายแดนเนี่ยตรงไหนสันปันน้ำหลักหมุดเดิมอยู่ที่ไหนอะไรพวกนี้เราจะเห็นความละเอียดตรงนั้นเลยตั้งแต่สมัย1 ต่อ 2 แสนยังไม่มี นั่นหมายความว่าถ้าเขายอมรับใช้ไรด้าเราก็ทำแผนที่ใหม่สิ ทำเลยฮะทำเลยแล้ว มั มัน น อยู่ในภายใต้ MOU ใช่ครับ ก็คือในกรอบการเจรจา JVC ก็เป็นสิ่งที่ท่านพลเอกรังสีบอกถ้าเราใช้ไรด้าตรงนี้มันละเอียดกว่าใช่ไหมฮะ ใช่ มันละเอียดกว่าไอ้ใช้ไรด้าตรงนี้ก็จบเลยสิครับเพราะมันมีข้อตกลงอยู่ใน MOU อยู่แล้ว ก็คือมันไม่ทำไง โอ้โหจบเลย เขาไม่ทำแต่เขาตกลงเองนะถูกไหม ใช่ เขาตกลงกับเงื่อนไขนี้แต่เขาไม่ทำ ก็ที่ตกลงกันที่ GBC JBC มันทำที่ไหนอ่ะ กลับมามันก็ยิงต่อมันเข้าใจไหม อันนั้นก็ ปัญหาคือตรงนี้ คือเรากำลังคุยกับเด็กดื้ออย่า ไม่ งนี้ ใช่ ใช่ไหม เด็กดื้ออะ เออ คนสับปรับ อ่า ก็ต้องถามต่อนะฮะ ฮะ ผมยกอย่างนี้เลยนะสมมติฐาน ถ้าคือตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่าฮุนเซนเนี่ยคือเขาออก2 ทางได้เสมอ อ่าฮะ แต่เราเนี่ยมี2 ทางให้เลือกทางใดทางหนึ่ง อือฮึ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ซ่อนไอ้2 ทางนี้ไว้สำหรับเอ็กซ์เพรสมานั่งคุยกันซะในเป็นวาระแห่งชาติ ในการที่จะพิจารณาอย่างท่องแท้ลงสู่รายละเอียดเลย แล้วก็เอาเอ็กซ์เพรสเรื่องรายได้เนี่ยมาทำนะฮะผมถึงยกตัวอย่างให้เห็นก็คือว่าทำไมฮุนเซนเพิ่งมารู้จักรายได้ก่อนหน้านี้ฮุนเซนไม่รู้รายได้นะครับฮุนเซนมารู้จักรายได้เมื่อเขาได้มรดกโลกที่ปราสาทโบราณอันหนึง ครับ ซึ่งเขาเรียกว่าถ้าออกเสียงเป็นไทยนะฮะสมบูรณ์ไพรกุก อันนี้ได้มรดกโลกจากยูเนสโกในปี 2017 อย่างเป็นทางการ ครับ และอันเนี้ยมันมีปราสาทโบราณแค่อันเดียวนะฮะที่ปรากฏให้เห็น ครับ บนแผ่นดิน ครับ แล้วเอ็กซ์เพรสในเรื่องรายได้เนี่ยกว่าเขาจะได้มรดกโลกนี่เขาใช้เวลาตั้งแต่ปี 2000 อ่าฮะ นะครับเจรจาต่อรองแล้วก็สำรวจรอบๆ แล้วจะเก็บกู้ระเบิดตรงไหนแก้วเก็บกู้ระเบิดสำเร็จปี 2008 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาสามารถเข้าไปทะลุทะลวงในพื้นที่เหล่านั้นได้ ครับ นั่นแหละครับถึงบินทางอากาศแล้วทีนี้ฉายแสงลงมาเลย เขาพบว่าไอ้สมบูรณ์ไพรกุกเนี่ยมันมีอาณาบริเวณ 1,000 เอเคอร์ โอเค นะครับแล้วก็อาณาเขตล้อมรอบมันเนี่ยนะฮะมันมีวิหารมันมีปราสาทมันมีเทวาลัยมีอะไรแบบฮินดู ฮะ ที่ใหญ่มากในยุคเจนละ ฮะ นี่แหละการสแกนอันนี้จากไรด้าซึ่งฮุนเซนยังไม่รู้จักนะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว รู้แล้วว่าฉันได้มรดกโลก จากไรด้า จากไรด้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้มรดกโลกจากไรด้าครั้งนี้เราก็ใช้ไรด้าในการสแกนพื้นที่ และอย่างที่ท่านพลเอกรังสีบอกงั้นก็จัดใหม่เลยทำแผนที่ใหม่โดยใช้ไรด้าที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอก
เราก็ตีเส้นใหม่ มันจะได้จบ แต่สุดท้ายท่านพลเอกรังสีบอกไงก็เขาไม่ทำไงแล้วทำไม่ทำจะทำยังไงต่อ ก็ผมยกตัวอย่างวันนี้หมู่บ้านหนองจาเนี่ยคุณว่าคุณเซนรู้ไหมว่าเป็นของเรา รู้ครับ วันนี้มันยังไม่สนเลย ก็เนี่ยมันตอบมาแล้วว่าไม่มีการทำแผนเคลื่อนย้ายประชาชนออก ก็นี่ไงคุณกำลังเจอคนบ้าแบบนี้ คนบ้าเราก็ต้องสู้กลับโดยอีกวิธีหนึ่ง คือผมว่าสุดท้ายมันต้องปะทะสุดท้ายมันคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกเพราะคนคนนี้เนี่ยมันบิดผิวอยู่ตลอดเวลา แล้วไอ้แบบว่าจะเอาเปรียบเราตลอดอ่ะ โอเค ถ้าอย่างนี้ผมมองไปข้างหน้านะครับ สมมุติเกิดท่านพลเอกรังสีบอกถ้าอย่างนี้เราคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกงั้นก็ให้รัฐบาลนี่แหละมีอำนาจในการยกเลิกไปล้มกระดานไป แล้วก็จนสุดท้ายก็เขาก็ต้องมาคุยกับเราแล้วเราค่อยคุยกันใหม่โดยใช้รายได้ที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอก ครับ นี่เป็นหนึ่งทางออกหรือเปล่า หรืออีกทางออกหนึ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกงั้นเรามาดูกันก่อนว่ายกเลิกกับไม่ยกเลิกอันไหนมันมีประโยชน์มากกว่ากันเรียกผู้เชี่ยวชาญมานั่งคุยกัน ใช่ฮะ แล้วค่อยตัดสินอีกทีหนึ่งประเด็นก็คือว่าแล้ว MOU 4344 ถ้ารายละเอียดลึกๆจริง ๆ แล้วเนี่ยครับตอนเนี้ยประเทศไทยหรือกัมพูชาใครได้เปรียบกันอยู่เดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดา ให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะ สายเทคต้องไม่พลาด สาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัว เห็นผลทั้ง 4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Tri Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัว คริปโตกี่กราฟ พลอตฟิโบนันซีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที 4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Tri Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อน หรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้าง ดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Tri Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Tri Screenรองรับ multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920คูณ1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันที ดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์และก็ท่านพลเอกรังสีนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันลึกซึ้งเพิ่มเติมเกี่ยวกับ MOU 4344 ว่าหัวใจสำคัญของทั้ง 2 MOU นะครับสรุปแล้วเนี่ยใครได้เปรียบอยู่หรือใครเสียเปรียบอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ฮะมีคุณผู้ชมบางท่านนะฮะแล้วก็ผมติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ด้วยนะครับก็มีการตั้งคำถามว่าถ้าสมมติเกิดยกเลิก MOU ไม่ว่าจะ 4344 เนี่ยพอยกเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไปศาลโลกนะจะยกเลิกทำไมถ้ายกเลิกไปศาลโลกนะข้อเท็จจริงมันคืออะไรไม่แน่ใจท่านสม เราไม่ไปก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องไปถูกต้องไหมครับ ฮะ ตัวถ้าเรายกเลิก MOU มันก็ไม่จำเป็นต้องไป มันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้เรื่อยไป อ่า จริงไหมฮะก็จะกระทบกระทั่งกันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วก็ไล่ก็ไม่ไป เพราะว่าเขตแดนมันไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ เพราะว่าเอาอย่างนี้คุณทินที่ผมพยายามจะให้ไอ้เรื่องนี้นะโดยมองถึงเล่ห์เหลี่ยมของคุณเซนแล้วเนี่ย ฮะ นะครับคือตอนเนี้ย MOU เนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวซึ่งเราผูกเขาได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมให้ไปสักครู่นี้ก็คือมันเห็นความคืบหน้าเกิดขึ้น ครับ แล้วมันยอมรับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ครับ ทำไมเราไม่ทำให้จบอันนี้ล่ะในขณะที่เขายอมรับ ก็ท่านรังสีบอกว่าเขาไม่ทำนะครั ก็ บ ไม่ เพราะ เป็ เขา นไร เสียเปรีย ฮะ บหรือเปล่า มันก็ต้องใช้เวลาเจาะรองไหมล่ะนะฮะมันก็ต้องใช้เวลาเจรจาใช่ไหมล่ะ
มันก็ต้องใช้กลไกระหว่างประเทศกลไกเจรจาเนี่ยมันก็ต้องทำร่วมกัน คือจริงๆแล้วฮุนเซนเนี่ยถึงที่สุดถ้าเขาไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องทำแล้วเนี่ยจะรับหรือไม่รับไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญสำหรับผมแต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะเห็นหลักเขตแดนที่ชัดเจนและละเอียด100%และเราสามารถเอาอันนี้ถึงฮุนเซนจะไม่ยอมรับเมื่อปลายทางนะครับเราก็ยังใช้อันนี้เป็นพยานหลักฐานว่าเนี่ยเราทำกันมาด้วยกันแล้วเนี่ยทำไมถึงที่สุดแล้ว เองไม่ยอมรับก็เอาอย่างนี้ถ้าเราอยากจะล้อมรั้วถ้าเราอยากจะสร้างกำแพงแล้วก็เอาตามรายได้นี้โดยไม่ต้องไปสนใจเขาแล้ว ไม่สนใจฮะเขาฟ้องศาลโลกก็ไม่เป็นไรเพราะเราเอาอันนี้ไปอ้างกับคนในโลกนี้ได้ว่านี่เราทำกันมาแล้วแต่ฮุนเซนเบี้ยวท่านรังสีเห็นด้วยไหมครับประเด็นนี้คือผมเห็นด้วยอยู่แล้วว่าถ้ามันใช้กฎกติกาเป็นสากลนะแล้วพอมันเป๊ะตรงไหนตรงนั้นเนี่ยไอ้ทางเราผมเชื่อเรายอมรับอยู่แล้วแต่ฮุนเซนมันไม่ยอมรับหรอกถ้าเกิดสมมติลงไปทางทะเลนี่นะฮุนเซนมันไม่มีผลในอ่าวไทยเลยเนี่ยคุณว่ามันยอมไหมไม่คือมันสูญเสียไอ้แหล่งพลังงานและที่สำคัญแบบนี้ฮุนเซนมันเป็นคนที่แบบไม่รู้จะพูดด่ามันยังไงนะโอเคคือเวลาเนี่ยมันใช้ MOU เนี่ยมันใช้ MOU คือมันละเมิดแล้วมันก็โยนไปประชุมคุณดูเนี่ยไอ้อย่างไอ้ปราสาทคณาล่าสุดนะมันต่อบันไดขึ้นมาเลยมันไม่มีทางขึ้นน่ะคุณเข้าใจไหมถ้าคุณทิมว่าคุณทิมเป็นคนที่ทั่วไปที่แบบมีสติสัมปชัญญะเนี่ยมันต้องมีความละอายถูกไหมว่าไอ้ทางขึ้นไม่ได้อยู่ทางกูเนี่ยก็คือจบแล้วแต่มันก็ยังต่อบันไดขึ้นไปแล้วก็จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะนั้นที่ผมบอกกันเล่นกับคุณเซนเนี่ยคือต้องหักกับมันถ้าคุณไปเจรจานี่จนกว่าคุณเซนตายแล้วถ้าสมมติเราใช้ระบบรายได้แล้วเราก็ทำของเราไปเลยบอกเนี่ยรายได้แบบเนี้ยถ้าแบบนั้นรัฐบาลไทยกล้าเปล่าล่ะผมกำลังถามว่ารัฐบาลไทยกล้าหรือเปล่ายกเลยมาอยู่แล้วทำของเราเลยก็ได้แล้วปะทะก็ปะทะเอาตามนี้ไหมถ้าไม่เอาตามก็เรื่องของคุณถูกต้องฮะแต่เราจะเอาตามนี้คือเราต้องได้ผู้นำที่แบบกล้าซัดกับคุณเซนประเด็นปัญหาประเทศเราคือตรงนี้เพราะที่เราผ่านมาคุณเข้าใจไหมไม่มีใครกล้าซัดกับคุณเซนแบบที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดคือพอวัดแล้วเป็นของเรากูล้อมรั้วไม่สวนมึงมากูยิงมึงคือเป็นต้องใจเป็นนักเลงหน่อยแต่ว่าทำแบบถูกกฎหมายคุณเข้าใจปะเพราะคุณกำลังสู้กับโจรคือมันไม่ยอมรับนะถ้ามันเสียเปรียบมาเอาแน่นอนไม่แต่ทางฝ่ายเราเรายอมรับได้ถ้าเราเสียเปรียบเอาก็อย่างเขาบริหารเนี่ยเรายังยอมรับเลยพอศาลโลกตัดสินถูกไหมฮะแต่ของมันไม่มีทางเชื่อผมเหมือนคนอย่างเนี้ยเราต้องรู้ด้วยว่าคนที่เรากำลังต่อกรเป็นใครก็มันเป็นอย่างเนี้ยเราเห็นมันมาแบบเนี้ยทุกอย่างเลยเห็นไหมมันละเมิดเราจีประชุมBBC ประชุมมันก็ขนาดทำโทรมาเผลอแป๊บเดียวมันยิงเอาอีกแล้วถูกไหมครับอยู่ดีเนี่ยมันบอกจะให้อเมริกาใช้ฐานทัพเรือเหลี่ยมวันนี้มันส่งคนไปจะไปรับเรือจีนมาจอดแล้วคุณว่ามันคุยมันปวดหัวไหมผมว่ามหาอำนาจนี้เขาก็ปวดหัวเจอแบบนี้งั้นท่านพลเอกรังสีมองเลยงั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราทำของเราก็ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเราถูกต้องแบบกรณีหนองจานหนองจ้าพิสิทธิ์เนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าพื้นที่เราก็ผลักดันออกไปพอวันที่10ปุ๊บไม่ออกใช่ถูกต้องแล้วถ้ามันปะทะเราก็ปะทะเล่นกับฮุนเซนคุณต้องเล่นแบบนี้ถ้าคุณไปแบบนั้นมันก็ดึงไป20-30 ปีมันก็ไปประชุมถึงทหารเนี่ยเขาฉลาดเนี่ยเขาบอกนั้นกูไม่คุยกับมึงการที่ทหารพูดแบบนี้หมายถึงทหารเขาพร้อมปะทะแล้วนะแต่เขาขออย่างเดียวนะนายกสั่งเมื่อไหร่ทันทีแสดงท่านพลเอกรังสีมองว่านายกหรือผู้นำต้องเอาแน่นอนเพราะว่านายกเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการบริหารคือนายกพูดเต็มเลยบอกคุณเข้าไปเลยผลักดันมันหรือบ้านมันผมรับผิดชอบรับรองเรียบไม่เกิน2 วันคุณอนุทินกล้าให้สัมภาษณ์หรือเปล่าบอกผมรับผิดชอบตามแผนเลยที่กองทัพส่งมาเพราะกองทัพก็มีแผนแล้วตอนนี้แต่ถ้าตามหลักแล้วมันคือพื้นที่ไทยนะก็ใช่ไงก็ต้องกลัวอะไรผมนึกสงสัยว่าจะมายึกยักอะไรเพราะว่าพื้นที่ไทยลุกล้ำมาแล้วส่งสื่อเตือนไปแล้วแล้วเราจะไปยึกยักอะไรเราก็ต้องทำคุณคิดดูเนี่ยยายเก็บเห็ดติดคุก2 เดือนคุณปรีนาเนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยบุกรุกที่สปก.ถูกไหมที่ศาลตัดสิน4 ปีทำไมแบบนี้เห็นชัดแล้วใช้กฎหมายด้วย
แล้วผมถามว่าเราใช้กฎหมายเนี่ยดันมันออกไปเนี่ยนะจับกลุ่มในประเทศหรือบ้านมันจะไปฟ้อง UN หรือฟ้องศาลโลกยังไง เพราะอยู่ในเขตที่ปไตยของเราแล้วเราบอกให้มันออกเนี่ยเรามีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรคือคุณต้องเลิกกลัวมันได้แล้วคุณเซนน่ะมันชอบลักไก่ไงแล้วมันรู้ว่าเราปอดอ่ะเพราะ โอ้โหเจ็บนะคำเนี้ยรู้ว่าเราปอดโย อ้าว เจ็บ ก็ไม่ใช่มาพอพูดถึง UN อะไรศาลโลกทะเลาะกันใหญ่เลยคนไทยกันเองอะ ฮะ วันเนี้ยผมบอกให้ผมอยากให้คนไทยอะรวมใจเป็นหนึ่ง อืม แล้วก็ทำตามกฎหมายไทย อืม ไอ้ฮุนเซนมันได้รู้ฤทธิ์ว่ากฎหมายไทยก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เฉพาะคำสั่งมึงกับคนกัมพูชา เพราะฮุนเซนพยายามทำตัวเป็นเขาเรียกว่าศาสดาของกัมพูชา มันคิดอะไรต้องคิดตามมัน เราก็ต้องทำกับมันแบบนี้ว่านี่ให้แผ่นดินไทยนะเว้ยกฎหมายไทย แล้วผมจะบอกให้ผมเป็นนายกนะ ผมคิดถึงประชาชนที่เขาถูกไอ้พวกเนี้ยมันบุกรุกมา 4-6 ปีแล้วเขาต้องไปอยู่ข้างนอกอ่ะทั้งที่เขามีเอกสารสิทธิ์อ่ะถูกไหมครับ แล้วคนไทยทั้งประเทศก็จับตามอง แล้วคุณอนุทินพูดเองบอกว่าจะไม่เสียอธิปไตยยุคของแกจะไม่ยอมเสียแต่ตารางเซนเดียว และแค่นี้ไม่กล้าทำแล้วคุณจะไปทำอย่างอื่นได้ยังไงอ่ะอย่างอื่นหนักกว่านี้อีกนะไอ้นี่ชัดเจนสุดไอ้บอลท่าเส้นกับไอ้บอลสายตะกูเนี่ย ฮะ ถ้าคุณทำตรงนี้ได้นะคุณต้องลื้อมันคือวันนี้เขมรเนี่ยผมบอกให้คุณต้องเลิกคุยกับมันแล้วเรายึดความถูกต้องแบบอาจารย์ทรงฤทธิ์ผมเห็นด้วย ก็เอาสแกนดูถ้าของกูรู้กูล้อมรั้วอะไรกูไม่สน ถ้าแนวนี้โอเค ใช่ก็ล้มเด้ก็อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดนี่ก็ผมเห็นด้วยเลยนะ ก็เอาความถูกต้องอ่ะก็วัดกันที่ความถูกต้อง แต่อาจารย์ทรงฤทธิ์คือบอกว่าให้จะต้องคุยกับเขาก่อน เพื่อจะทำด้วยกันหรือเปล่าหรือไม่จะเป็นหรือเราทำของเราเลยอย่างที่ ไม่ก็คุยแต่มันไม่รู้เรื่องไง อาจารย์ทรงฤทธิ์เขาพูดเนี่ยก็คือเขาพูดแบบให้ฟังดูดีว่าคุยก่อนก่อนที่จะหัก เอาอย่างนี้คุณทิน อ่ะ คนที่เอ็กซ์เพรสที่สุด ครับ นะครับในเรื่องเขตแดน ครับ คือทหาร อ่ะใช่เพราะทหารเขา กร จะ ม ต้อง กรมแผนที่ทหารเนี่ยคือคนดูแลเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นกองทัพภาคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะรู้ดีว่าตรงไหนคือหลักที่เท่าไหร่นะฮะอย่างท่านรังสีเนี่ยก็จะรู้ว่านี่เขตนี้นี่นะแล้วเคยเดินลาดตระเวนตรงนี้นะซึ่งมันก็คือเขตที่เดินลาดตระเวนสวนกันเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสันปันน้ำบนเขาแล้วถึงเรียกว่าสันปันน้ำเพราะไอ้ตรงนี้แหละผมถึงอยากให้มีรายได้ รายได้อ่ะ แทนที่เราจะเดินลาดตระเวนสวนกันทุกวันเนี่ยนะฮะมีอยู่มาวันหนึ่งยิงกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ต้องแล้วมั้งใช้รายได้เลย เพราะมันไปอยู่ใน MOU แล้วมันไปอยู่ในบันทึกนั้นแล้ว เราก็ผลักดันตรงนี้ แต่ถ้าฮุนเซนเบี้ยวเราก็ใช้กลไกอันนี้บีบฮุนเซน แล้วเราสามารถที่จะใช้รายได้โดยที่ไม่ต้องรับความเห็นชอบจากกัมพูชาได้ไหมล่ะครับอาจารย์ถ้ามี MOU มันกลายเป็นว่าเราก็ต้องรอความเห็นชอบจากฝั่งกัมพูชาด้วยหรือเปล่าอาจารย์ เราใช้กลไกระหว่างประเทศได้คุณทินก็คือว่าไอ้สิ่งที่คุณลงนามมาแล้วเนี่ยคุณไม่ปฏิบัติใช่ไหมแล้วทำไมคุณจะอ้างแต่ว่าคุณอยากได้ตรงนี้อย่างนี้เอาไปอยู่กับคุณนะเข้าข้างคุณไปอยู่ฝั่งนั้นฝั่งนี้อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคือมาตรฐานสากล ครับ นะครับถ้าจะให้ผมแปลคำว่ามาตรฐานสากลกับฮุนเซนเนี่ยก็คือว่าเรากำลังทำคอกหรือกรงเหล็กให้ฮุนเซนอยู่ไม่ให้มันดิ้นนะฮะไม่ให้มันดิ้นก็คือว่าคือทุกวันนี้เขาดิ้นนะครับเรารู้ว่าเขาดิ้น พลิกลิ้นพลิก แล้วมันมีพื้นที่ให้มันดิ้นเยอะแต่ทีนี้ถ้าเราทำหลักฐานพวกนี้เนี่ยแล้วมันเป็นสากลถึงเราต่อไปในอนาคตมันจะขัดแย้งมันจะยิงจะลงไม้ลงมือเนี่ยเรามีอะไรที่มันเป็นสากลแล้วชัดเจนแล้วไอ้ตรงนี้แหละมันก็คือกรงเหล็กที่จะมาล้อมฮุนเซน คือแบบนี้ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆนะเราจะใช้รายได้เนี่ยสร้างความชอบธรรมให้ประเทศไทย แล้วเราก็ทำไปเลย มึงจะสารโลกก็สารโลกเพราะเรามีไอ้ตัวรายได้เนี่ยกันเราอยู่ แค่นี้เอง ใช่ แต่ความหมายคือ อาจารย์สุริกันบอกว่ามันอยู่ใน MOU ผมก็เลยถามต่อว่าถ้าสมมุติเกิดอยู่ใน MOU กัมพูชาก็จะอ้างได้หรือเปล่าว่าเฮ้ยผมยังไม่ได้เห็นชอบด้วยนะโอเคผมเห็นชอบมาใช้รายได้แต่ผมยังไม่ได้รองรับนะว่าคุณทำรายได้มาแล้วผมรองรับอ่ะเพราะมันอยู่ใน MOU ผมต้องรองรับด้วยหรือเปล่ามันจะพลิกลิ้นอย่างนี้หรือเปล่าไงก็เลยเกิดคำถามว่าถ้าอย่างนี้อาจารย์ล้ม MOU ไปเลยแล้วเราก็ใช้รายได้ปุ๊บเสร็จปุ๊บไม่รู้แหละอันเนี้ยรายได้สากลเขารับแล้วเขารองรับแล้วสากลนี่คือชัวร์แล้ว ไม่ได้ฮะแต่เขาก็จะมาว่าเราอีกใช่ไหมล่ะคุณทำรายได้เถื่อน นั่นไงผมกลัวตรงนี้มันทำได้ ไม่คุณที่แบบนี้ เมื่อรายได้เนี่ยมันอยู่ในบันทึก MOU แล้ว นั่นแหละ จะบอกไม่รู้เรื่องได้ไงอ้าวถูกป่ะ ก็ฝ่ายไทยทำฝ่ายเดียวไงมันจะเกิดอย่างเงี้ยเพราะฝ่ายไทยทำฝ่ายเดียวผมยังไม่รับรู้อ่ะคุณใช้ไม่ได้ จริงๆ หรือเปล่ามันก็เลย MOU กันอะไรกัน จริงๆมันมีวิธีการหลังบ้านอยู่ใช่
ช่ไหม โอเค ทำไมโลกนี้เขาสแกนกันได้ล่ะใช่ไหม ทำไมเขาตามจับได้คุณถือโทรศัพท์ไปอยู่ในมุมไหนหลุมไหนซัดดัมฮุสเซนอยู่ในรูเขายังตามจับได้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เพราะฉะนั้นทำไมเรา ไม่ต้องแจ้งก็ได้นะบางเรื่องนะฮะแล้วไม่ต้อง ทำ อ เลย อกสื่อสาธารณะฮะก็ลักไก่เลยก็ได้เพราะฮุนเซนมันก็ลักทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว โอเค อันเนี้ยเริ่มเห็นแล้วว่าไม่จำเป็นต้องไปสนใจเขาเราทำของเราได้เลย ถูกต้องครับ เรามีดวงตาสวรรค์อยู่ 4 ดวง ดวงตาสวรรค์4 ดวง ฮะดาวเทียม อ๋อโอเค คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับมีคุณผู้ชมหลายท่านแต่เขียนมาเหลือเกินเยอะเหลือเกินนะครับอันนี้ไม่ถามอาจารย์ก็ไม่ได้แล้วอาจารย์ทรงฤทธิ์นะเขาบอกว่าเนี่ยกล้าเจออาจารย์ปานเทพไหมเอาละ งานเข้าหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมขอเนี่ยพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อและแน่นอนผลประโยชน์ของประเทศต้องมาอันดับหนึ่งนะครับถ้าคุณเซนไม่สนใจเรื่อง MOU งั้นเราก็ไม่ต้องสนใจ MOU แล้วก็ทำรายได้ไปเลยแล้วขีดเส้นสร้างกำแพงใช่ทางออกหรือเปล่าสักครู่เดียวครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา หม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeker Electric นะครับ ยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษ ด้วย 10 โปรแกรมอัจฉริยะ ครบจบในหม้อเดียว วันนี้เราจะมาทำเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับจะใช้เวลานานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เรามีตัวช่วยนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้นะครับซึ่งจะทำให้เนื้อของคุณเปื่อยเร็วขึ้น 3 เท่าครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับเปื่อยยุ่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีหม้อนี้นะครับเหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะซึ่งจะทำให้อาหารของคุณนะครับเปื่อยเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเหมือนมีเชฟมาทำให้ถึงบ้านเลยครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีโปรแกรมอื่นอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวซูวีหรือตุ๋นยาจีนและตัวหม้อด้านในนะครับยังเคลือบนอนสติ๊กไม่ติดหม้อนะครับไว้ทำเมนูผัดได้และไม่ต้องกังวลเรื่องการล้างหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeker Electric นะครับยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ ลูกชิ้นปลาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นชิ้นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตสูตรนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนนีฝากสินค้าของแมนนีเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โพสต์มาร์ทนะครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมาต่อนะครับรายการถงไปเถียงอยู่กับท่านพลเอกรังสีกับอาจารย์ทรงฤทธิ์คุณผู้ชมครับคืออย่างนี้เรากำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ MOU 4344นะครับก็ถามทั้งสองท่านว่ามุมมองคิดอย่างไรยกเลิกหรือไม่ยกเลิกหรือต้องปรับปรุงหรืออะไรยังไงนะครับก็คุยมาถึงตรงนี้เอาอย่างนี้ฮะคงต้องแยกกันนะ MOU 43กับ44เนี่ยมันคนละฉบับถูกต้องไหมฮะ MOU 43เกี่ยวกับเรื่องของแดนทางบก44คือทางทะเลอาจจะต้องถามแยกกันนะฮะว่ามุมของท่านรังสีคือ4344ไม่เอาทั้งสองฉบับเลยยกเลิกไปเลยแล้วก็ทำของเราใหม่ก็คือทำใหม่แล้วก็เนี่ยหรือไม่ก็ใช้ไอ้ไรด้าเนี่ยแล้วกำหนดไปครับไม่ต้องไปสนใจแต่เราต้องกล้าทำไงโอเคอาจารย์ทรงฤทธิ์ MOU 43กับ44อาจารย์มองไงเอา43 44ก่อนทางทะเล44มันมีกฎหมายว่าด้วยทะเลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เลิกไหมคือตอนนี้นะฮะปัญหาที่กัมพูชาเขาอ้างเนี่ยเขาอ้างจากบกลงทะเลคือจากบกแล้วไปลงทะเลต่อใช่โดยเขาจะใช้หลักเขตที่73โอเคนะฮะแล้วก็วัดจากเป็นเส้นตรงจากหลักเขตนั้นถ้าลากกันจริงๆนะครับถ้าไม่ยึดโยงตามกฎหมายว่าด้วยอธิปไตยที่มันไปผูกกับเรื่องอธิปไตยของใครของมันเนี่ยมันถึงจะไปวัดได้ว่ามันจะลงทะเล12ไมล์แรกเท่าไหร่12ไมล์ถัดไปเท่าไหร่นะฮะแล้ว200ไมล์ทะเลเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะเท่าไหร่นะฮะไอ้พวกเนี้ยมันสำคัญอยู่ที่ฝั่งทะเลคุณนะครับแต่ตอนนี้เรามีฝั่งทะเลที่ติดกันกับกัมพูชาอยู่ที่หลักที่73เขาก็จะอ้างว่ามันต้องวัดเป็นเส้นตรงสิเส้นตรงเนี่ยก็คือถ้าเอาแบบกัมพูชาพูดนะคุณจินมันผ่ากลางเกาะกูดนะโอเคแต่ในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสที่ว่าด้วยเขตแดนทางบกและเกาะทั้งหลายเนี่ยนะฮะเกาะกูดมันคือของไทย 100%
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลากเส้นจากฝั่งทะเลมันก็คือต้องจากฝั่งของเกาะใช่ไหมฮะที่เขาเรียกว่าทะเลอาณาเขต 12 ไมล์นะฮะแล้วก็ต่อเขตต่อเนื่องอีก 12 ไมล์นะครับแล้วไปเขตเศรษฐกิจจำเพาะอีก งั้นแสดงว่า MOU 44 ลบเลย ลบได้ครับไม่มีปัญหาเพราะว่ามันมีกฎหมายสากลว่าด้วยทะเลอยู่แล้ว คือวันนี้ ท่าน เนี่ย เพิ่มเติม วันนี้คือหน่วยงานเนี่ยที่กำหนดไอ้พวกไหลทวีปเขตสิทธิจำเพาะเขตต่อเนื่องเนี่ยเขาเรียกองค์กรยูคอสซึ่งเราเนี่ยเป็นสมาชิกขององค์กรนี้แต่เขมรมันไม่ได้เป็นคุณเข้าใจไหมแล้วมันจะคุยยังไงใน MU 44ที่บอกจะพูดกันถึงผลประโยชน์ทางทะเลไอ้เราอะถูกต้องแต่เขมรมันไม่ถูกต้อง งั้น MOU 44 ก็ไม่ต้องมาสนใจมันฉีกมัน ก็อาจจะต้องยกเลิกไงแล้วว่ามากำหนดว่าต้องใช้องค์กรเนี้ยเข้ามาจัดการ ซึ่งเป็นสากลถูกต้องไหมฮะ ถูกสากลองค์กรนี้เขามีหน้าที่เลยสำหรับในการกำหนดเขตทางทะเล ซึ่งถ้ากำหนดเขตตามสากลแบบนี้เท่ากับว่ากัมพูชาจะไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ ก็คือ ครับ เขาต้องการได้มากกว่าที่เขามี เขาอยากได้อะไรล่ะที่อยู่ใต้ทะเล เขาอยากได้น้ำมันกับก๊าซ ใช่ไหม โอเค ถ้าเราดองเค็มก็ได้ดองข้ามชาติก็ได้ โอเค มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยากได้เนี่ยมันก็คือคุณก็ต้องอ่อนในการเจรจา และคุณก็ต้องเข้าสู่กฎหมายทะเลสากล โอเค ไม่ใช่ว่าให้เราอยู่ในกฎหมายสากลแต่คุณอยู่นอก อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า44นี่ฉีกทิ้งได้ โอ เล เค ย 44 ยกฉีกทิ้งไป ไม่ต้องไปคุย แต่หลักๆ คือ 43 43สำคัญฮะสำคัญก็ไม่เว้นซะแต่ว่าเราหนึ่งนะเราจะตัดขาดกัมพูชา 100%นะครับไม่ต้องสน ว่าฉั ซึ่งท่านรังสีบอกว่าก็ตัดขาดมันไม่ต้องสน มันไม่เคยสนใจเราอะไรหรือเป แต่ที ล่า นี้แต่อย่าลืมนะคุณทิน ฮะ โลกนี้เราไม่ได้อยู่กับกัมพูชาประเทศเดียว อืม นะฮะเราอยู่กับอีกเป็น 200 ประเทศทั่วโลกนี้ ครับ นะฮะแล้วก็ทุกวันนี้กัมพูชาพยายามจะเล่นเราก็คือว่ากำลังจะให้เราเป็นดาวร้าย อือฮึ เพื่อให้โลกเนี่ยมาล้อมประเทศไทย แล้วเป็นประโยชน์ต่อเขา ครับ เห็นไหมครับเนี่ยที่เขาปีนขึ้นหน้าหน้าผาอยู่เนี่ยก็คือพยายามยั่วยุให้เราลงไม้ลงมือหนัก อ่าฮะ ๆเห็นไหมครับมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ตามเงินทมตามเงินโต๊ด ครับ ใช่ไหมครับเอาคนมาเซลฟี่ ครับ ดีที่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับแต่ด้วยดวงตาสวรรค์เนี่ยมันทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำ ครับ เห็นไหมครับที่ยิง ดาวเทียม DMR นั่นแหละ อืม ก็อันนี้แหละฮะผมก็เลยว่าอ้าวเวลาเราจะเล่นกับคน คนมันอาจจะ ก็เนี่ยที่ท่านทางสีบอกอะคุยกับคนแบบนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่ฮะมันต้องมีสิ่งที่เป็นสากล เราอย่าไปทำในเกมที่เขาอยากทำ โอเค นะครับเมื่อเราทำสากลแล้วเนี่ยถึงเราจะใช้ไม้เด็ดยังไงก็แล้ว แต่ไม้แข็งยังไงก็แล้ว แต่ในอนาคตเมื่อเรามีสิ่งที่เป็นสากลแล้ว ไม่ต้องกลัวฮะ งั้นสิ่งที่เป็นสากลเอานี้หัวใจสำคัญของ MU 43อย่างเงี้ยที่เราทะเลาะอะไรไหมครับคุณผู้ชมครับเท่าที่ผมเข้าใจนะก็คือเรื่องของใครได้ดินแดนมากกว่าใครเท่านั้นเอง เท่าที่ผมเข้าใจนะ ใครได้เปรียบเสียเปรียบ ใครได้เปรียบเสียเปรียบอะนึกออกป่ะเอ้ยเรื่องอะไรผมจะเสียดินแดนฝั่งนี้ก็บอกเรื่องอะไรฉันจะเสียดินแดนมันก็เถียงกันอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าใช้1 ต่อ 2 แสนผมต้องได้ตรงนี้นะแต่บอกเฮ้ยอย่าทะลึ่งนะเราใช้1 ต่อ 50,000นะเราต้องได้ตรงนี้มันก็เลยทะเลาะกันอย่างนี้มาตลอดว่าใครจะได้มากกว่าใครอันนี้คือหัวใจสำคัญถูกต้องไหมฮะของ MU 43 ขออนุญาตฮะจริง การปักปันเขตแดนไทยกับเพื่อนบ้านเนี่ยเรามี 4 ประเทศนะ อือฮึ ที่เรามีเขตแดนติดกับพวกเขาอยู่ อือฮึ นะครับก็คือพม่า อ่าฮะ ลาว อ่าฮะ กัมพูชา ครับ และมาเลเซีย เรามีปัญหากับชาติอื่นๆไหมฮะ ก็เริ่มต้นก็มีหมดแหละคุณทิน แต่ไม่ลงไม้ลงมือระหว่างกัน และที่สำคัญก็คือว่าผมยกตัวอย่างเช่น กรณีของมาเลเซียเนี่ยไปได้มากที่สุด โอเคอาจารย์สรุปผมขออนุญาตเดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดตัวอย่างในเรื่องในออนไลน์นะคุณผู้ชมไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook เสีย7 HD News เดี๋ยวไปฟังกันต่อนะครับเดี๋ยวฟังมุมมองทั้งสองท่านเพิ่มเติมนะฮะสุดท้ายสุดแล้วเนี่ยยกเลิกแล้วเราทำของเราไปเลยแล้วไม่ต้องสนใจนี่คือเสียงส่วนใหญ่นะตอนนี้จะเป็นอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเจอกันในออนไลน์สารทีวีนะครับขอบคุณท่าน ครับดีครับ ขอบคุณอาจารย์ ส ส วั วั ส ส ดี ดี ค ค รั รับ บเจอกันในออนไลน์ครับถมเถียงครับสวัสดีครับกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมผมไปเถียงท่านในช่วงของออนไลน์ครับยังอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะกับท่านพลเอกรังสีนะครับคุณผู้ชมเรามีโหวตนะฮะคุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันหน่อยนะฮะโหวตกันเข้ามาครับเราถามคำถามนะครับคุณเข้าใจ MOU 43-44 มากแค่ไหนนะครับไม่เข้าใจเลยกดกอไก่เข้ามาไม่ค่อยเข้าใจขอไข่ค่อนข้างเข้าใจคอควายหรือเข้าใจมากงองูพิมพ์กันเข้ามานะครับมาแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะครับหลายคนเนี่ย
พูดถึงชื่ออาจารย์ปานเทพเยอะเหลือเกินนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับบอกว่าเนี่ยอาจารย์ปานเทพมาดีเบตกับอาจารย์ทรงฤทธิ์หน่อยนะครับจะได้รู้ว่าตกลงมันคืออะไรเป็นประโยชน์ ฮะ เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเป็นประโยชน์กับประชาชนเขาจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเอาละอันนั้นคือกรณีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมเอาตรงนี้ก่อนที่เราพูดคุยกับท่านพลเอกรังสีด้วยรู้สึกจะมีจุดที่เป็นจุดคล้ายคลึงกันก็คือเรื่องของการใช้ไรด้า ครับ ในการที่จะไปกำหนดเส้นแดนแบบชัดเจนเพราะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถที่จะกำหนดได้อย่างชัดเจนว่าเขตของประเทศไทยอยู่ตรงไหนเขตของกัมพูชาอยู่ตรงไหนจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันสันปันน้ำปันเนื้ออะไรคือสแกนทีเดียวปุ๊บมันไปเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งอาจารย์ทรงฤทธิ์บอกให้ข้อมูลกับเราผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าคุณเซนเองก็ได้ประโยชน์จากไรด้านี่ถูกไหมฮะได้ประโยชน์จากไรด้ากับปราสาทในปี 2000ขึ้นเป็นมรดกโลกในปี 2017 ใช่ไหมอาจารย์ใช่ป่ะ อันนั้นมันไม่ใช่เขตแดน ไม่ใช่เขตแดนแต่ ใช่ ว่า ครับอยู่ในจังหวัด ในของเขา กำปงธงใช่ แต่เวลาเขาสแกนมาเขาเห็น ใช่ ทั้งหมดที่มันกว้างออกไป ใช่ โอ้ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเอามาใช้กับเขตแดนไทยกับกัมพูชาหรือยัง ยังมั้งครับ อันนี้เรามิอาจทราบได้ เอาอย่างนี้ถ้าใช้ไรด้าเราจะชัดเลยใช่ไหมฮะเส้นขีด ชัดแน่นอนฮะชัดแน่นอนก็อย่างที่บอกไงฮะเขาสามารถสแกนเห็นว่าไอ้สมบูรณ์ไพรกุกเนี่ยมียังไงใน 1,000 เอเคอร์นี้นะฮะแล้วมีเทวาลัยมีอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยมันชัดเจนมาก นั่นก็ชัดเจนอย่างที่ท่านพลเอกรังสีถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นทางออกที่ดีสิครับเอา ไม่ ไร ฮะ ด้า ส แล้ ม ว ม ส ติ แกน ว่าส ที มม เดียว ติแบบนี้ไม่ใช่สมมติถ้าการใช้ไรด้าเนี่ยมันใช้ได้จริงแล้วมีอยู่ใน MOU จริง มีใน MOU จริงใช่ไหม มีครับ มี มีครับ เราก็เหมือนกับเราฉีก MOU ทิ้งเลย เหมือนกันนะก็เหมือนกับฉีกกันละเพราะเราใช้ไรด้าสแกนแล้วเรากั้นพื้นที่อาณาเขตเลยไงเข้าใจไหมฮะ แต่เราใช้ไรด้าบนพื้นฐานของที่มีการคุยกันใน MOU ถูกต้องก็เหมือนกับฉีกอะล่ะเพราะว่าการใช้ไรด้าปุ๊บแล้วเราล้อมรั้วคือเราไม่ฟังคุณเซ็นแล้วไงแล้วเราจะล้อมรั้วตามเขตแบบเนี้ย อืม มันก็มีค่ากับฉีก MOU อะแหละเหมือนกันน่ะแต่เพียงแต่ว่าที่เอาไว้ก็เพราะว่าเอาไว้เป็นยันกันหมากัดไงว่าเฮ้ยเนี่ยมันอยู่ใน MOU 43นะ อืม แต่ว่าเราก็ทำที่เราทำอ่ะใช้มาตรฐานเนี้ย มันก็เหมือนกับการฉีก MOU 43อ่ะ เพราะเราใช้ฝั่งของเรา ก็เท่ากับเป็นการหักคุณเซ็นเลย เองจะรับไม่รับเรื่องของเอง ถูก เพราะมันอยู่ใน MOU แล้ว ถูกต้อง ข้าจะใช้อย่างนี้ ถูกต้อง เรื่องของเองละ ก็นี่คือความหมายผมเข้าใจนะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์ทรงฤทธิ์ หนึ่งเราจะเห็นนะฮะภูมิประเทศที่ละเอียดมาก ถูก นะครับมันจะไม่ใช่ 1 ต่อ 200,000 ฮะ ที่กะเอาในยุคโบราณ100 กว่าปีมาแล้วนะครับอันที่สองก็คือว่าไอ้บันทึกต่างๆที่มีในสนธิสัญญาที่สยามทำกับฝรั่งเศสนะครับไม่ว่าจะเป็นฉบับใหญ่ก็คือ 1893 นะครับ 1904 1907 แล้วก็มาทำสำรวจลงพื้นที่แล้วก็ทำหลักเขตกันนะฮะ 1908 1909 แล้วก็มาลงหลักเขตที่เป็นซีเมนต์เนี่ยฮะ 1919 1920 เนี่ยนะฮะไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันชัดเจนอยู่แล้ว และแต่ละหลักไอ้73เนี่ยที่บอกว่าสมัยก่อนมัน 73 บวก 2 นะครับ เพราะมันมี 22 A และ B ด้วยนะฮะเรายกเลิก A ไปยังเหลือ B อยู่ทุกวันนี้นะฮะมันก็เลยกลายเป็น 73 บวก 1 แต่ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าไอ้สันปันน้ำเนี่ยที่มันไม่ชัดเจนที่เรายิงในทัพภาค2เนี่ยมันประมาณ 195 กิโลนะฮะที่เราอยากสแกนตรงนี้แหละแล้วมันก็ไปเกี่ยวโยงกับไอ้พวกปราสาททั้งหลายที่เนี่ยแหละฮะที่มันเอาความอึมครึมนี่แหละว่าไอ้เนี่ยปราสาทชั้นตามนี้อันนี้ของชั้นอะไรพวกนี้แต่ถ้าเราสแกนเสร็จปุ๊บนะสิ่งที่เราจะได้มากกว่านั้นคือปราสาทพระวิหารซึ่งไม่ได้ตัดสินบนพื้นฐานของสันปันน้ำนี่คือพยานหลักฐานใหม่ที่เราจะเอาไปสู่ศาลโลกก็ได้ถ้าในอนาคตเนี่ยไม่อยากพูดเพราะว่าคุณเซนฟังอยู่นะฮะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะก็คือว่าการดีเบตกันนะมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องเลือกในทางที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับนั่นคืออันหนึ่งอันที่สองอย่าไปติดเรื่องแผนที่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยแผนที่ไม่ว่าใครนะฮะที่อ้างมาเนี่ยล้วนแล้วแต่อ้างฉบับที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองเท่านั้น แน่นอนสิฮะ นะครับ ถูกต้อง อย่างเวลาเรากับเราเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับขออนุญาตไม่พูด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคือมันเป็นหน้าที่ของกรมสนธิสัญญากระทรวงซึ่งเขาเอ็กซ์เพรสในเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาดีเบตกันทำไมในเรื่องว่าอย่างนี้
นะครับแต่ในเมื่อว่ามันเป็นผลประโยชน์ของชาติเป็นอธิปไตยของชาติแล้วเนี่ยเราต้องหาทางออกที่ดีสำหรับประเทศเรา และทำยังไงประเทศเราเนี่ยมันถึงจะอยู่ในสายตาสากลที่ไม่ใช่ดาวร้ายเหมือนฮุนเซนอันนี้สำคัญกว่าด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้น่าคิดนะท่านรังสีถ้าเราลุยฉะปะดะอันนี้คือผมพยายามฟังทั้งสองท่านนะครับถ้าลุยฉะปะดะแบบอาจารย์ทรงฤทธิ์บอกเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็น negative feedback กลับมาจากชาวโลกหรือเปล่าว่าเราเป็นแบบไป ไม่ พูด คือแบบนี้ ล้ ไงฮะถ้าไรด้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นมาตรฐานเนี่ยของสากลเนี่ยนะแล้วมันสามารถที่จะกำหนดเขตแดนได้จริงๆเนี่ยแล้วมันอยู่ใน MU 43เนี่ยเราก็สมควรที่จะต้องทำเพราะว่ามันได้ประโยชน์กับประเทศชาติไงแล้วมันจะได้จบไปเรื่องชายแดน เพราะมันสแกนได้ทั้งแนวส่วนไอ้สันปันน้ำกับหน้าผาไม่ต้องไปพูดถึง มันชัดแล้ว มันเฉพาะพื้นที่ราบไงฮะ อ่าฮะ ผมกำลังพูดอย่างนั้นไงก็ไอการทำแบบนี้ก็เหมือนกับการฉีก ฉีก MOU MOU แล้ว ก็เหมือนกับการฉีก MOU แล้วเพราะสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือเราต้องการเขตแดนที่มันชัดเจน และที่ไอฮุนเซนมันเถียงไม่ได้ อันเนี้ยสำคัญ นี่ เพราะ แห ทุ ละ กวันนี้มันกำลังเถียงอยู่ว่าไอ้สิ่งที่ ถูกฮะ เราลุก ที่ ล้ำ ทะเลาะ เขา ใช่ที่เรากำลังเถียงกันอยู่ว่ามันใช้1 ต่อ 200,000เราใช้1 ต่อ 50,000แต่ถ้าไรด้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันใช้มาตราแผนที่อะไรในการสแกนนะถ้ามันใช้1 ต่อ 50,000ยิ่งแบบเคลียร์เลยนะ หรือถ้าใช้ละเอียดกว่านั้นอีก1 ต่อ 25,000 25,000 อะไร อันนี้ไอ้แบบเนี้ย 25,000ครับ ผมว่าจบเลย เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะฮะ 1 ต่อ 25,000 1 ต่อ 25,000ละเอียดกว่าอีก ก็ถูกไงฮะก็มันได้จบไปแล้วมันได้เถียงเราไม่ได้ในสากลโลกสมมติมันจะมายึกยักอะไร เราปะทะเหมือนเดิมแล้วมันมางี่เง่า อันนี้ กับเรา อันนี้เห็นละอันนี้พอเห็นภาพ ครับ ที่ท่านรังสีพูดแล้ว ผมกำลังมองนั้นว่าไอ้ที่เราจะยกเลิกเนี่ยเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่ามันไม่เป็นธรรมเพราะมันใช้1 ต่อ 200,000 1 ต่อ 50,000แต่ถ้าวันนี้เนี่ยนะถ้าใน MU มันมีจริงในการใช้ไรด้านะผมก็ว่าใช้ไรด้าไปเลยเพราะว่าไอ้คุณแซมมันจะฟังไม่ฟังก็เรื่องของมึง เพราะว่าเราใช้มาตรฐานน่ะ ก็จริง ถูกไหมมันจะได้จบไงครับ เพราะที่เราเถียงกันอยู่คือเรื่องนี้แหละ ใช่ เรื่องว่า แล้วผม ดิน ว่า แดนเป็นของใครยังไง แล้วผมว่าถ้าเราได้เสียดมาตรฐานจริงๆนะ เออ ไอ้ฮุนเซนมันมางี่เง่าแล้วก็ซัดกับมัน แล้วเราซัดแบบชอบทำด้วยนะรอบเนี้ย เพราะมันเป็นดินแดนเรา ถูกต้องไงว่ามันใช้เทคโนโลยีใช้ดาวเทียมถ้าท่านโมเดลรังสีอธิบายอย่างนี้ถูกไหมอาจารย์ถูกไหม ไม่มีปัญหาอยู่แล้วคุณชิน อย่างนี้ถูกต้องใช่ไหม นะครับ หาย ไม่ ถึง มีปัญหาอยู่แล้ว เข้าใจ ก็คือทำยังไงเราจะไม่ใช่เป็นผู้ร้ายนะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ที่ทำแล้วเนี่ยโลกนี้เขายอมรับในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วฮุนเซนก็เมื่อเขาเบี้ยวเขาก็เป็นผู้ร้ายอยู่แล้วจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยในบางเรื่องหนึ่งเรามองว่าฮุนเซนเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะก็คือเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรแบบวันต่อวัน แล้วเขาก็โต้ตอบเขาก็แก้เกมอยู่คนเดียว ถูกครับ ทั้งประเทศนะครับบางวันบางช่วงเราก็จะเห็นว่ามันหายไป2 วัน 3 วันไม่ออกมา ก็คงคิดอยู่ว่าจะโต้ยังไงนะครับเพราะกัมพูชาตอนนี้ตัดสินใจด้วยฮุนเซนคนเดียวทุกการตอบโต้กับประเทศไทย จริง นะฮะเห็นไหมเวลาประชุมตี 1ก็เพิ่งมานะหลังเที่ยงคืนก็เพิ่งมาอะไรเพราะนะครับเพราะอะไรเพราะฮุนเซนยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงดี มันคือนี่คือวิถีแบบเขาในขณะที่บ้านเมืองเราเนี่ยเราอยู่กันอย่างกฎหมายสากล แล้วก็เคารพกติกาสากล อยู่อย่างมีอารยธรรม แต่ฮุนเซนไม่มี ล่าสุดคุณเซนก็โพสต์มาฟาดไทยว่าเราเป็นคนไปเสนอขายของให้เขาเองเขาไม่ได้อยากจะซื้อของเรานะเราสูญเสียเป็นแสนล้านเขาบอกก็ดีแล้วคุณขายของไม่ได้ มันก็ทำให้ประเทศของเขากัมพูชาเนี่ยสามารถขายของได้นะฮะเศรษฐกิจรวมขึ้นมานี่คือเขาโพสต์ล่าสุดนะครับ น่าจะวันนี้หรือเมื่อวานนี้ผมจำรายละเอียดไม่ได้แต่เขาโพสต์ฟาดเราอย่างนี้แหละแต่ด้วยความเป็นจริงกับเศรษฐกิจของเขาแย่ใช่ไหมท่านรังสีตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวดูม็อบเลยฮะนี่มันออกมา 4,000 แล้วใช่ไหม ใช่ครั้งล่าสุด เดี๋ยวถ้ามันแย่งไปเรื่อยๆผมว่ามันอาจจะออกมาแบบทั่วประเทศก็ลองดูใช่ไหมก็ไม่ว่าอะไรก็บุญเซนอันนี้ผมว่ามันสับสนในชีวิตสับสนแล้ว มันสับสน ไม่รู้จะไปยังไง ไม่คือคนเราเนี่ยคุณทีมเข้าใจไหมคุณโกหกคนนี้โกหกเพื่อนโกหกเมียแต่วันนี้คุณเซนมันเข้าข่ายโกหกตัวเอง อันนี้น่ากลัวนะแสดงว่าสติสัมปชัญญะมันหลุดแล้ว มันถึงกล้าพูดโกหกตัวเองทั้งที่มันรู้เพราะปัญหาในประเทศเขาหนักมาก็นี่ไงผมถึงบอกว่าคุณเซนตอนนี้มันตะบะธาตุไฟมันแตกเนี่ยปกติเนี่ยมันโกหกทั้งโลกโกหกคนกัมพูชาโกหก
บริวาร อ่า แต่วันนี้ โกหกได้ มันโกหกตัวเองแล้วไงก็คือมันสับสนแล้วไง อันนี้น่าคิด อ้าวใช่ อันนี้น่าคิดอันนี้น่า ผมไม่เชื่อหรอกฮุนเซนมันไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันกำลังจะบรรลัยถ้าอยู่ดีไอ้คนมันจะมาประท้วงเพื่ออะไรอ่ะ ขอขึ้นค่าเงินขอขึ้น ก็ สวัสดิการ ไม่ถ้าคนอยู่ดีกินดีมีเงินพออยู่ดีออกมาประท้วงให้เมื่อยตุ้มทำไมอะก็แสดงว่าไม่แล้วมันยังดันบอกว่าประเทศมันเศรษฐกิจดี แสดงว่ามันเริ่มสับสนกับชีวิตมันตอนนี้ อาจารย์สมฤทธิ์คิดยังไง มีข้อมูลไหมฮะเขาแย่ใช่ไหมฮะ คือที่เราเห็นออกมาประท้วงเนี่ยนะครับถ้าเป็นสีฮันดูวิลมันก็จะเป็นพวกธุรกิจบริการและท่องเที่ยว อือฮึ คาสิโนบ่อน อ่าฮะ เอนเตอร์เทนเมนต์พวกนี้ อ่าฮะ นะฮะแต่ที่กำปงสปือหรือพื้นที่รอบๆ ที่อยู่ใกล้มาทางสีฮันดูวิลเนี่ยนะฮะที่มันเป็นท่าเรือเนี่ยอันนั้นจะเป็นพวกโรงงานเสื้อผ้าสำเร็จรูปรองเท้าเครื่องกีฬา ซึ่งไอ้พวกนี้มันคือการส่งออกที่เป็นเงินก้อนใหญ่ที่สุดของกัมพูชานะครับถ้าให้ผมเอาตัวเลขเฉลี่ยก็คือว่ากัมพูชาส่งออกด้วยสิทธิพิเศษทางการค้าในประเภทสินค้าเสื้อผ้าสำเร็จรูปเครื่องกีฬารองเท้าพวกนี้นะฮะได้จากยุโรปแล้วก็อเมริการวมไปถึงพันธมิตรของอเมริกาด้วยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์พวกนี้นะฮะปีหนึ่งรวมกันประมาณ 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและแรงงานที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมนี้800,000 กว่าคนนะครับ800,000 กว่าคนแล้วมีโรงงานอยู่ประมาณ150 กว่าโรง ครับ ถ้าเขาออกมาพร้อมกันทุกโรง บรรลัยเลยฮะ คุณเซ็นบันไล มีโอกาสไหมฮะ ก็เขาออกมาแล้วนี่ที่กำปงสปือ แต่ทีนี้เขาจะนัดกันพร้อมกันได้ไหม เพราะว่ามันควบคุมโดยสื่อเดียวนะครับเวลาเขาจะแชทกันเนี่ยเขาก็สกรีนแล้วเขาก็ถูกซิงเกิลเกตเวย์ถูกอะไรบล็อกไว้หมดแล้ว อันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาย่อมจะมีการส่งซิกกันได้เสมอในวงการเรื่องพวกนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่โรงงานเดียวนะฮะที่เดือดร้อนมันเดือดร้อนทุกโรงงานตอนนี้ เพราะอะไรฮะใน 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเนี่ย 10,000 ล้านโดยเฉลี่ยต่อปีคือส่งไปอเมริกา ตอนนี้ไม่ใช่สิทธิพิเศษทางการค้านะครับมันคือภาษี 19% คุณทิม ครับ เนปาลเสร็จเพราะอะไรที่ ประชาชนลุกฮือขึ้นมา ไม่ เศรษฐกิจพัง สาเหตุ เอา คืออะไรฟังสุดท้ายคืออะไรปิดโซเชียลมีเดียไง อ๋อใช่ ถูกไหมอันนี้เหมือนกัน ถ้ามันเดือดร้อนมากๆมากๆอะปิดการมากมันระเบิดได้ แล้วผมเชื่อเลยนะ เราปิดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วเศรษฐกิจโลกมันแย่แล้วเนี่ยฮุนเซนเนี่ยมันก็เสร็จ นั้นมันไม่มีข่าวที่ฮุนเซนมันโอนเงินไปออสเตรเลีย40 ล้านเหรียญหรอก มันหาทางที่มันจะเพ่นเหมือนกัน ค่อยๆทยอยหาทางหนีทีไล่ละ ไม่การที่มันโอนเงินแบบนี้แสดงว่ามันใจไม่ดีถ้าเกิดคุณมั่นใจในฐานะความเป็นนายกคุณน่ะความที่คุณคุมประเทศได้คุณจะโอนเงินเพื่ออะไร นี่แสดงว่ามันไม่มั่นใจแล้ว มีญาติๆเขาก็ทยอยออกจากประเทศไปแล้วนี่ ครับ มี ถูก ข่าว ก็ด้วยสถานการณ์นี้คุณเซนมันรู้เชื่อผมเหอะโทรเราปิดด่านนี้นะสแกมเมอร์ก็เสร็จบ่อนก็เสร็จ อืม เอาให้ของเนี่ยไปอ้อมทางลาวเนี่ย คุณรู้แบบว่าค่าขนส่งมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อืม เอาทำให้ของราคาแพงขึ้นทั้งที่รายได้ของประชาชนลดลง มันก็เป็นการซ้ำเติมเงินเฟ้อมันจะพุ่งมหาศาล แต่เขาก็ภูมิใจในเศรษฐกิจของเขาเพราะเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเพราะว่าเขาค้าขายกันในประเทศทำให้เศรษฐกิจในประเทศ รุ่งเรืองเหลือเกิน ครับ มาแนวนั้นอ่ะ ก็ผมมองนะ ผมบอกจริงนะ ถ้าสภาพนี้นะ อีก3 เดือนรู้เรื่องคุณเซนเนี่ย นี่นะฮะอ้างว่าเสนอไทยขายของที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทีมงานเอาโพสต์ของท่านมาได้ป่ะเอางี้ฮะคุณเซนบอกว่าให้ชาวกัมพูชาอย่าทำพฤติกรรมเลวร้ายที่ไร้มนุษยธรรมและต่ำกว่าสัตว์เหมือนคนไทยบางกลุ่ม หากพี่น้องรู้สึกเจ็บปวดหรือไม่พอใจกับคนไทยก็ขออย่าซื้อสินค้าไทยมาใช้ และให้หยุดใช้เงินบาทบนแผ่นดินกัมพูชาต่อไป เพื่อเสริมสร้างเอกราชทางการเงินและชาติของเราให้มั่นคงยิ่งขึ้น ครับ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะอันเนี้ย อืม อันนี้อันที่ 2 แล้วนะ เพราะอันแรกไม่ใช่อันนี้นะที่ ครับ พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยโบ วันนี้แสดงว่าเขาเริ่มรนแล้วนะเนี่ย พยายามสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองกับชาวกัมพูชาอย่างเร่งด่วนนะตอนนี้ คือมันมีสื่อที่มันแทรกอยู่ ฮะ นะครับแต่เขาก็แฝงว่าเป็นสื่อที่เชียร์ฮุนเซนแต่จริงๆก็คือฮุนเซนถ้าไม่ตรวจเช็คเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเขากำลังแทรกอะไรอยู่นะครับไม่อยากจะบอกเดี๋ยวฮุนเซนไปปิดนะฮะ แต่เอาเป็นว่ามันมีสื่อที่อยู่ที่อเมริกาแต่ว่าเปิดตัวว่าเชียร์ฮุนเซน
นะครับ แต่พอเกิดที่เนปาลเนี่ยเขาแทรกภาพการประท้วงใหญ่เข้าไป แล้วคนกัมพูชาก็ได้ดูตอนนี้ แต่ฮุนเซนไม่รู้ เพราะเขาทำงานคนเดียว แล้วเครือข่ายของเขาเนี่ยบางคนก็ไม่รู้ภาษาต่างประเทศนะฮะฮุนมานาก็มัวแต่ออกงานสังคมแล้วก็ถ่ายทอดนะครับฮุนมานิดลูกชายคนรองลงมาเนี่ยก็เป็นพลโทเนี่ยซึ่งก็ดูข่าวกรองอยู่ทั้งหมด ก็มัวแต่มอนิเตอร์ว่าใครไปตรงไหนใครเป็นหนอนบ่อนไส้พ่อตัวเองหรือเปล่านะฮะส่วนมานัดพี่ใหญ่คนที่เป็นนายกอยู่ทุกวันเนี้ยก็ออกงานไปตรวจนั่นตรวจนี่นะฮะรวมทั้งภรรยาก็คือพิษจันทมุนีเนี่ยนะฮะก็ไปออกงานไฮโซสังคมนะฮะสังคมสงเคราะห์อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเมื่อมันรวมศูนย์ในตระกูลหุ่นเนี่ยมันย่อมดูไม่ทั่วถึงคุณทินนะครับตรงนั้นแหละเดี๋ยวหลังไมค์จะบอกว่าเขามีการสอดไส้ในเว็บอะไรบ้าง แต่ไม่อยากบอกในที่สาธารณะนะครับ เดี๋ยวเขารู้ตัว นั่นแหละ ท่านรังสีเคยบอกว่า MOU ทำให้ทหารไทยในพื้นที่ทำได้แค่ประท้วงแม้กัมพูชาจะบุกรุก นั่นคือสิ่งที่ท่านรังสีเคยพูด ก็ผมบอกไงว่าฮุนเซนมันจะใช้ดอกเนี้ยก็คือประชุม GBC ประชุม JBC ประชุม แค่นั้นเลย RBC มันจะมีคือแค่เป็นห่วงยางให้ฮุนเซนเลยไอ้คณะกรรมการเนี่ย ในเวลาเดียวกันผมอยากถามอาจารย์ทรงฤทธิ์ว่าอาจารย์ทรงฤทธิ์คิดยังไงกับประเด็นนี้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงครับ อันนี้มันเป็นพยานหลักฐานที่เราจะเลิก MOU ก็ได้ เพราะเขาละเมิดเนี่ยฮะมันมีในบันทึกนะในข้อตกลงใน MOU ว่าก็คือว่าถ้าคุณมีการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะในสิ่งที่กำลังเจรจากันอยู่หรือคุณละเมิดอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันนี้มันก็เป็นข้อที่เราสามารถถ้าเรามีเจตนาอยากจะลบล้าง MOU ทำได้นะครับแต่ทีนี้ก็อย่างที่ผมบอกมันก็กลับมาที่เดิมแหละเมื่อลบล้างแล้วยังไงต่อ คืออย่างนี้ผมต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะท่านรังสีค่อนข้างชัดเจนว่าโอเค ถ้าเราทำไอไรด้าเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะถ้าทำไรด้าได้ปุ๊บก็กำหนดไปเลยเป็นฝั่งของเรา มันก็เท่ากับเหมือนเลิก MOU แหละเพราะว่าฝั่งกัมพูชามันก็คงไม่ยอมรับหรอก ใช่ก็คือเราไม่ฟังมัน เราไม่ฟังมันนะเราก็ทำอย่างนี้ไปละนะโอเคก็จบไปแต่ว่าอาจารย์สมฤทธิ์ก็ไม่ได้ติดขัดนะในการทำรายได้ถูกต้องไหมฮะแต่ในเวลาเดียวกันอาจารย์กำลังจะบอกว่าเฮ้ยแต่ต้องมาดูข้อดีข้อเสียก่อนนะว่าไม่ได้ฮะรายได้มันเป็นผลดีอยู่แล้ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจนไปก็ไม่ต้องสนใจ MOU แล้วได้ไหมก็ในเมื่อถ้าเราทำสำเร็จโดยการเห็นชอบของเขาจริงๆนี่ไงมันติดตรงนี้เขาต้องเห็นชอบด้วยไงใช่หรือเปล่าก็แน่นอนฮะมันถึงจะอ้างสากลได้ว่าเราทำตามกฎกติกาทุกอย่างโอเคนะฮะเท่ากับว่าเราใช้รายได้ไม่ติดเนาะท่านรังสีใช้รายได้ได้ไม่ติดแต่ประเด็นคือถ้ามันมี MOU ค้ำคออยู่นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้รายได้แล้วฝั่งที่เป็นคู่กรณีของเราอ่ะที่อยู่ใน MOU อ่ะเขาต้องเห็นชอบด้วยว่าใช้รายได้ถูกต้องไหมฮะเขาต้องยอมรับก่อนว่าไอ้รายได้เนี่ยถูกต้องเขายอมรับที่จะใช้ยอมรับที่จะใช้แต่เขายอมรับผลหรือเปล่าแต่มันจะทำจริงหรือเปล่ามันก็ต้องอยู่ที่การเจรจาต่อไปไหมงั้นผมเชื่อผมฟันธงว่าเขาไม่เจรจาเขาไม่ทำก็อันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศฮะก็เลยเกิดคำถามว่าถ้าอย่างนี้เราก็ยกเลิก MOU ไปเลยแล้วเราก็เอารายได้นี่แหละขีดไปเลยปึ้งแล้วก็ให้ชาวโลกได้รู้ว่านี่แหละเราใช้รายได้เทคโนโลยีที่สังคมโลกเขายอมรับนะไม่ได้เขาก็จะบอกว่าเราใช้รายได้ลุกแผ่นดินเขาไม่แต่มันก็พิสูจน์ได้เนี่ยว่ารายได้เนี่ยมันเที่ยงตรงแค่ไหนไม่ได้ฮะเขาก็จะบอกว่าอันนี้คุณบุกรุกประเทศฉันนะแต่ถ้าเขาทำในกรอบ MOU ยกเว้นเราจะรู้ว่าสันปันน้ำตรงไหนมันชัดเจนแล้วหลักเขตตรงไหนชัดเจนแล้วเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้มันฉายรังสีเข้าไปในแผ่นดินเขาใช่ไหมล่ะอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เขาสามารถยกมาด้อยค่ารายได้ได้เช่นเดียวกันทำไมมันยากจังมันยากอยู่แล้วมันก็เลยมีบอกงั้นก็ยกเลิก MOU มันอย่างนี้คุณทินถ้าให้ผมพูดตรงไปตรงมานะก็คือว่า MOU เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแล้วปัญหาคืออะไรครับคนฮะคนในหน้าที่นี้คือก็มันมีปัญหาอยู่แล้วถ้าคนมีปัญหาระหว่างกันถ้าแบบนี้นะเอาถ้าอาจารย์พูดแบบนี้ก็เรายกเลิก MOU 4344แล้วใช้รายได้จับเลยอันนี้ผมว่ามันเป็นกรอบป้องกันตัวเรานะแต่มันจะลุกเขาไงไม่ฮะเราก็ต้องไม่ฟังมันแล้วไงเพราะถ้าฟังมันชาตินี้ก็คุยไม่รู้เรื่องแต่ว่าเอารายได้มาจับอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกว่า MU 43มันจะมาก็ยกเลิกไปแล้วก็ใช้รายได้ทำลองให้นักกฎหมายระหว่างประเทศที่เขาเอ็กซ์เพรสจริง
นะครับ ควรจะมีบทบาทในเรื่องนี้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมสนธิสัญญานะครับต้องออกมาให้ข้อมูลเรื่องพวกนี้ว่าทุกวันนี้ปัญหามันติดขัดอย่างนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่านะถ้าวันใดกัมพูชาไม่มีฮุนเซนปัญหาของคนมันก็จะน้อยลง โอเค โอเค นะฮะแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ยืนนะยืนเดียวกันก็ไปในวัย74ตอนนี้ฮุนเซนก็ย่างแล้ว74นะฮะ73กับ2 เดือน แล้วไหนๆพูดถึง MOU แล้วคุณผู้ชมครับ คือทางรัฐบาลนะท่านพลเอกรังสีไม่รู้ท่านคิดยังไงนะครับว่าหนึ่งในประชามติคำถามก็คือว่าอยากให้ประชาชนช่วยกันลงประชามติว่าควรจะยกเลิก MOU 43 กับ 44 หรือไม่ อันนี้ยังเกี่ยวข้องอยู่นะฮะกับ MOU แต่ว่าเพียงแต่ว่าผมมองไปข้างหน้านะครับว่าถ้าสมมติเกิดรัฐบาลตัดสินใจใช้คำถามนี้การทำประชามติจริง ๆ ท่านพลเอกรังสีมองไงครับว่ามันควรจะให้ประชาชนมันเป็นคนตัดสิน MOU ไม่ผมว่าประชาชนน่ะเขาไม่คือเอาอันเนี้ยให้คนอยู่เชียงใหม่เนี่ยผมว่าผมถามว่าเขาจะมาสนใจเรื่อง MOU 43 44ไหมขนาดนักวิชาการยังเถียงกันอยู่ทุกวันเนี่ยแล้วถ้าไปลงประชามติเนี่ยมันคือข้อมูลมันน้อยไงเพราะฉะนั้นน่ะผมว่ารัฐบาลน่ะต้องทำเพราะมันใช้อำนาจครม.ได้แค่นั้นเอง ตัดสินไปเลย ตัดสินไปเลย ไม่ต้องมา ว่า นั่งโยนให้ ใช่แล้วจริง ๆ ที่ผมบอกอ่ะมันไม่มีเหตุผลที่ต้องทำประชามติ เพราะมันไม่ได้ผ่านสภาแล้วตอนทำก็ไม่ได้ลงทำประชามติ แล้วทำไมเลิกต้องมาทำอ่ะอันนี้ผมว่ามันไม่มีเหตุมีผลนะอันนี้เหมือนกับมันโยนภาระให้ประชาชนหรือซื้อเวลา หรือไม่ก็รัฐบาลกลัวโดนด่าคือถ้ารัฐบาลตัดสินใจยกเลิกคนไม่เอายกเลิกก็ด่า ถ้าเกิดไม่ยกเลิกคนต้องการยกเลิกก็โดนด่าเลยโยนเลยไงแต่จริงๆแล้วมันต้องเป็นความเด็ดเดี่ยวของรัฐบาลเพราะวันนี้ที่ผมบอกไงว่า IMU 43เนี่ยที่มันมีปัญหาเพราะมันมีไอ้ตัวพ่วง3ตัวนี้แล้วฮุนเซนมันก็ใช้ไอ้คณะกรรมการเนี่ยซื้อเวลา JBC ใช่แล้วใช้ RBC มันซื้อเวลามันทำความผิดไปเรื่อยแต่ที่ผมสนใจเรื่องไรด้าเนี่ยถ้าเกิดมันทำได้จริงนะแล้วมันมาตรฐานจริงอันเนี้ยจบเลยเอายกเลิกมันไปแล้วใช้ไรด้าจับอ่ะแล้วมันจะทะเลาะก็ต้องทะเลาะเพราะว่าถ้ามันเป็นของมาตรฐานแล้วยิ่ง1 ต่อ 25,000ยิ่งละเอียดไงแต่อันเนี้ยผมก็เพิ่งรู้วันนี้นะว่ามันมีรายได้ใช่ครับผมเพิ่งรู้ว่ามันมีรายได้ใน MOU ถูกแต่ถ้ามันมีเราก็ใช้เลยหมดเรื่องแล้วการใช้แล้วเราไม่ฟังมันเนี่ยก็เหมือนกับฉีก MOU อะ ก็ใช้ของเราอ่ะก็คือทั้งหมดเนี่ยที่เราต้องการคือเราไม่ต้องการให้กัมพูชาเนี่ยมันมาบ้าบอคอแตกกับเราในเรื่องเขตแดนเพราะฉะนั้นถ้าเรามีไอ้มาตรฐานตัวไรด้าถ้ามันทำได้จริงเราก็ทำไปเลยก็หมดเรื่องแล้วตรงไหนเป็นของเราก็กั้นรั้วแค่นั้นแหละครับไอ้ความคิดผมคิดแบบนี้เข้าใจฮะมันเหมือนถ้าเราให้เปรียบเทียบนะอาจารย์ทรงฤทธิ์ท่านพลเอกรังสีคุณผู้ชมครับเหมือนเรามีที่ดินคือเราเป็นเพื่อนบ้านกันนายกนายขอมีที่ดินตรงนี้นายคอมีที่ดินตรงนี้นายคอบอกเฮ้ยถ้าตามโฉนดฉันน่ะมันต้องปักตรงนี้นายกบอกเฮ้ยถ้ามันต้องปักตรงนี้มันก็ล้ำกันอยู่ไงมันก็เถียงกันอยู่นะตกลงมันที่ของใครยังไงถูกต้องไหมคราวนี้หน้าที่คือกรมที่ดินมาเอา GPS เอาอะไรแบบจับเลยปึ้งปักตึกชัดเจนนะแยกย้ายจบแค่นั้นอันนี้ผมอธิบายแบบเข้าใจแบบง่ายๆนะคือปัญหาอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมฮะ MOU 43กำลังจะบอกว่าอ๋อที่ผ่านมาเราใช้1 ต่อ 2 แสนในฝั่งนี้ใช้1 ต่อ 50,000มันก็ทะเลาะกันเอางั้นก็ช่วยกันหาทางออกนะไปเรื่อยๆนะแล้วไอ้ฝั่งนี้ก็เป็นเด็กดื้อไงละเมิดมาลูกกี่ครั้งอ่ะห้ามข้ามมานะห้ามข้ามมาปลูกนู่นห้ามข้ามมาปลูกนี่ไอ้นี่ก็ข้ามมาอยู่นั่นแหละไอ้ฝั่งนี้ก็ได้แต่ประท้วงก็ไม่กล้าไปทำอะไรเขาถูกต้องไหมฮะจนสุดท้ายฝ่ายนี้บอกงั้นฉันก็ข้ามมาแล้วก็มาปลูกหมู่บ้านเล็กๆใช่ไหมเอาคนของฉันเข้ามาอยู่ฝั่งนี้ก็แบบเฮ้ยคุณเข้ามาเพราะว่าเราให้มนุษยธรรมเข้ามานะบ้านหนองจานนะแต่มึงไม่ออกไปสักทีประท้วงก็ไม่ออกอยู่งั้นแหละจนมึงบอกว่าเฮ้ยเป็นที่ของคุณน่ะถูกไหมฮะถ้าเอารายได้มาจับปึ้งอย่างที่ผมอธิบายไปก็คือกรมที่ดินมาจับตึงชัดเจนนะ GPS นั่นมันไม่หลอกคุณอยู่แล้วแบ่งกันอย่างนี้นะฝั่งนี้ของนายกฝั่งนี้ของนายขอจบต่างคนต่างอยู่แต่อันนั้นมันเป็นประเทศเดียวกันใช่ครับแต่ผมกำลังจะอธิบายว่าเวลาถ้ามันเป็นมาตรฐานสากลเราไม่ต้องไปสนใจฮุนเซนมาแล้วถูกไหมฮะเพราะมันมีหลักฐานอ้างอิงไอ้ที่เรากำลังเถียงกันเนี่ยว่ามึงใช้1 ต่อ 2 แสนเราใช้1 ต่อ 50,000ไงแต่ถ้ารายได้มันได้มาตรฐาน1 ต่อ 25,000ละเอียดขึ้นไปอีกนั่นนี่ไงมันจะได้จบไงแล้วมันก็จะไม่กล้างี่เง่ากับเราเพราะอันนี้มันใช้มาตรฐานใช่ไหมครับ
แต่อาจารย์สุริก็บอกว่ามันยากถ้าจะฉีก MOU ก็อย่างที่ผม โอเค ตั้งคำถามนั่นแหละ โอเค นะฮะ โอเค ก็คือมี MOU ต่อกับไม่มี MOU อืม แล้วยังไงต่อจริงไหมครับ ขนาดมีมันก็ยังพูดยาก อืม แต่พอไม่มีเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะ แต่ อ้าว แต่ แล้วมัน เรากำลังจะบอกว่า มีรายได้ไง มีรายได้เรา เพราะ กำหน รา ด ย ไป ได้ เลย มัน โอเค มันเป็นมาตรฐานไง ฮะ อ้าว เราก็ ถ้าแบบนั้น ไม่ส จ ใจ บเลยนะ แล้วก็สุดแล้วแต่ทีนี้มันก็ต้องให้เอ็กซ์เพรสเพราะว่าถ้าเราทำ โอเค เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศ น่าคิด นะฮะก็ต้องอยู่ที่กรมสนธิสัญญา โอเค ที่จะต้องเป็นคนมาให้ความกระจ่างแจ้งนะครับ ส่วนการที่จะลงประชามติเรื่องนี้เนี่ยใช่จะถามต่อเลย มันก็ไม่ควรอย่างยิ่งอยู่แล้ว โอเค เพราะชาวบ้านทั่ว ๆ ไปเขาไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ อือฮึ นะครับเอาอะไรได้อะไรเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยอะไรพวกนี้เห็นไหมฮะมันก็เหมือนว่าถ้ามันมีเคสป่วยอยู่เคสหนึ่งอ่ะคุณทินนะครับแล้วมันมีวัคซีนอยู่ อืม แต่หมอก็ไม่มั่นใจว่าฉีดเนี่ยมันจะตรงกับโรคไหม อืม ก็ไปให้คนไข้เลือกเองไหมฉีดหรือไม่ฉีดจริงไหม อืม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเอ็กซ์เพรสเรื่องพวกนี้มันจำเป็นนะครับ แล้วก็ที่เรากำลังพูดกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเกิดจากหนึ่งปัญหามันเกิดขึ้นจากฮุนเซน โอเค นะครับที่เขาไม่ได้ยึดโยงในเรื่องความเป็นสากล แน่นอน นะครับอันที่สองนะฮะก็คือว่าในระยะที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราไม่ได้ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้กับประชาชนไทยเท่าที่ควร อืม นะครับมันถึงเกิดปัญหาไม่ว่าจากการลุกคาสิโนอะไรก็แล้วนะครับ ครับ พื้นที่ชายแดนมันก็มีปัญหาอย่างนี้เรื่อยมาอยู่แล้ว ครับ ผนวกกับว่าในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองภายในนะครับ แล้วแม้กระทั่งเรื่องที่จะเอาไปให้ประชาชนลงประชาพิจารณ์เนี่ยลงประชามติเนี่ยนะฮะ อืม บ้านเราก็อย่าปฏิเสธนะว่ามันไม่ใช่การเมือง มันก็เป็นจริงไหมครับ แล้วการเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรื่องเขตแดนฮะในไม่ว่าในกัมพูชาหรือในไทยเนี่ยมันผูกกับการเมืองเนี่ยมานานแล้ว อืม อย่าลืมว่าเราใส่เสื้อสีต่างกันมากี่ปี อืม จริงไหมครับ แล้วก็ผมถึงบอกไงว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่เราเกิดขัดแย้งกับฮุนเซนทุกวันเนี้ยมันทำให้คนไทยเนี่ยเริ่มมีเอกภาพระหว่างกันในความเป็นอธิปไตยในดินแดนมากขึ้นด้วยซ้ำถึงขนาดว่าเห็นดีด้วยซ้ำสร้างกำแพงฉันก็จะออกตังค์จริงไหมครับแต่เอาจริงๆถ้าเราจะสร้างกำแพงเนี่ยเงินน่ะถ้ามันพอมันสร้างได้อยู่แล้ว ครับ แต่มันก็จะเป็นประจักษ์พยานที่เป็นข้อด้อยของเราเช่นเดียวกัน ถ้าเขตแดนนั้นมันยังไม่ชัดเจน ก็เลยอยากจะให้ทำได้ชัดเจน นั่นแหละ ด้วยไลด้า นี่แหละคือวัตถุประสงค์ที่พูดนะ คือ ฮะ คือวันนี้นะ ถ้ารายได้ของที่อาจารย์ได้พูดมามันเป็นมาตรฐานโลกจริงนะ จบเลย ผมก็ฉีก MOU มาแล้วก็ทำรายได้เลยแล้วเราก็กั้นล้วงเรา มันจะไม่ยอมรับก็เรื่องของมันนะเพราะว่านี่มันเป็นมาตรฐานโลกอะ ฮะทีมงานครับ เมื่อกี้นี่มีภาพประกอบที่เป็นไลด้าปะมีใช่ไหมเปิดอีกทีได้ใช่ปะที่เห็นผมเห็นแบบที่ใกล้เคียงใช่ไหมว่าไลด้าเป็นยังไงใช่ไหมหรือยังไงขึ้นให้ดูนิดนึง อ๋อเนี่ย เนี่ยอ๋อจะเห็นลักษณะแบบนี้เหรอไม่แน่ใจว่าอาจารย์ทรงฤทธิ์พอให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่าเป็นอย่างนี้ปะ นั่นแหละฮะก็จะเห็นส่วนลึกส่วนโค้งส่วนเว้านะฮะแล้วตรงไหนสูงสุดนะฮะมันก็จะโชว์อยู่ข้างบนยอดเลยนะยิ่งภูเขาเนี่ยชัดเจนเลยฮะว่าตรงไหนมันคือสันปะนาม ก็ดีสิฮะอย่างนี้ ก็นี่แบบนี้ไอ้ฮุนเซนมันเถียงเราไม่ได้เลย ยกเลิก MOU 4344แล้วก็ใช้รายได้จับไปเลยไม่ได้เลิกเถียงเราที ก็จริงนะคุณเซนเขารู้ไง แต่เราไม่รู้ว่าฮุนเซนต้องการอะไร ช่างมันฮะเราต้องการพื้นที่อธิปไตยเรามันจะต้องการอะไรก็เรื่องของมัน โอเค ใช่ไหมเราไม่เกี่ยวเนี่ย อาจารย์ทรงฤทธิ์ครับ คุณผู้ชมถามมาเยอะเหลือเกิน อยากจะให้อาจารย์ทรงฤทธิ์ไปเจอกับอาจารย์ปานเทพเหลือเกินอาจารย์คิดเห็นอย่างไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะฟังคำตอบนิดนึงนะฮะแต่ขออนุญาตตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะ ครับขอบคุณมากครับ นี่นะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับขออนุญาตนะครับนี่ครับวันนี้คุยกันมานานนะครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบลูเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและมีกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับ
นะหลังจากอมไปแล้วนะฮะต่อนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับนี่นะฮะขออนุญาตนะครับท่านรังสีครับ ขอบคุณครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 นะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับ ขอบคุณมากๆครับมังกรทองนะครับต่อกันด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะที่ตอบโจทย์ผมบอกได้เลยถ้าคุณอยู่บ้านหมายถึงเป็นซิงเกิลนะอยู่เป็นโสดนะฮะหรือว่าอาจจะมีแฟนนะมีครอบครัวเล็กๆนะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่อบอุ่นนี่นะครับต้องเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนี่ครับ Seagull Electric ครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพหม้ออัดแรงดันไฟฟ้านะครับแบบตั้งโปรแกรมได้6 ลิตรครับระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำครับทำให้เรายกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้ออาหารแบบพิเศษจริง ๆ เลยนะครับ Seagull Electric นะครับขอบคุณมาก ๆ นะครับแต่สำหรับใครนะฮะที่รับประทานอาหารหรือทานนู่นทานนี่แบบจุกจิกแบบเยอะเกินไปแล้วบางทีอาจจะย่อยไม่ค่อยสะดวกนะครับต้องนี่แหละครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกครับอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะรับประทานได้ยาสามัญประจำบ้านวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกนะครับอาหารไม่ย่อยจัดเลยฮะนี่ฮะวันเกิดครับและถ้าท่านจะขับขี่นะฮะในช่วงที่จะมีวันหยุดหลายๆวันนะครับก็ไปตรวจเช็คสภาพรถนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเบรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำเลยครับ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะฮะ Compact Primo Gen 2นะสูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกนะครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางของคุณอยู่ในคอนโทรลของคุณเลยครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำของประเทศทั่วประเทศเลยนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับขออีกสักตัวนะฮะคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังทั้งสองท่านต่อนวัตกรรมใหม่ครับนี่ฮะ BrainTech Tri-Screen ซึ่งท่านรังสีก็ใช้เมื่อสักครู่นี้นะอาจารย์ทรงฤทธิ์ด้วยนะคุณผู้ชมครับก็คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับ BrainTech Tri-Screen นะฮะด้วยความคมชัดระดับ Full HD ครับการเชื่อมต่อง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C นะเสียบเข้าไปเลยใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยครับพกพาสะดวกถ้าท่านสนใจนะครับกดเข้าไปที่ Facebook Tero Digital ใน Facebook และอย่าพลาดนะครับถ้าตัดสินใจสั่งซื้อมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกัน 54 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับก็อย่าลืมใส่โค้ดนี่นะครับ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับกับ BrainTech Tri-Screen หน้าจอเสริมสุดล้ำนะครับคุณผู้ชมครับผมเห็นหลายท่านทักเข้ามานะฮะยังทักเข้ามาถามนะฮะตกลงยกเลิกหรือไม่ยกเลิกดี MOU 4344เป็นหน้าที่ของ expert นะ ไม่ควรที่จะเป็นหน้าที่ของคนซึ่งไม่ expert เรื่องนี้นะฮะแล้วคนที่ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดซึ่งผมเรียนไปแล้วก็คือกรมแผนที่ทหาร โอเค และกรมสนธิสัญญาของกระทรวงต่างประเทศจะรู้เรื่องกลไกเส้นสนกลในและเรื่องกฎหมายนี่ดีที่สุดนะครับนั่นคืออันหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คือชื่นชมนะในความรักประเทศชาตินะฮะมันก็ไม่ควรที่จะแปลงร่างความรักประเทศชาติเนี่ยมาเป็นความแตกแยกขัดแย้งกันนะครับในขณะที่ฮุนเซนเขาสั่งการคนเดียวได้เพราะฉะนั้นทำไมไอ้สิ่งที่เราแตกกันเนี่ยเราจะมาเป็นเอกภาพกันไม่ได้นะครับข้อมูลถ้าใครแน่นใครดีใครคิดว่ามั่นคงนะฮะเอาไปเป็น brainstorm ระหว่างกันดีกว่ามั้งมันจะเอามาใช้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติได้สมบูรณ์กว่าที่จะมานั่งโฆษณาฉันว่าอย่างนั้นฉันว่าอย่างนี้ซึ่งมันไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดโอเคถ้าอย่างนี้ผมถามทั้งสองท่านแล้วแหละตั้งแต่ต้นรายการว่ามุมมองของการยกเลิกหรือว่าแก้ไขหรือปรับปรุงหรือว่าคงอยู่ของ MOU ทั้ง43 44เนี่ยทั้งสองท่านเห็นอย่างไรผมพูดอย่างนี้นะฮะ44เนี่ยทั้งสองท่านรู้สึกเห็นตรงกันก็คือไม่ต้องก็คือยกเลิกไปแต่43เนี่ยที่เป็นประเด็นสำคัญคือผมถามไปแล้วทั้งสองท่านคิดยังไงแต่ในเวลาเดียวกันผมมีคำถามอีกหนึ่งคำถามเกี่ยวกับ MOU 43นี่นะครับว่าสุดท้ายแล้วใน MOU 43เนี่ยมันเป็นคุณกับประเทศไหนมากกว่ากันนี่คือคำถามที่อยากรู้ว่าตกลงเนี่ยMOU 43เนี่ยมันเป็นคุณกับประเทศเราหรือเป็นคุณกับประเทศกัมพูชาหรือว่าเป็นคุณกับทั้งสองประเทศเท่าๆกันหรือว่าน้อยกว่ากันอันนี้สิ่งที่ผมอยากจะฟังความคิดเห็นคือผมมองแบบนี้ที่ผมบอกอ่ะฮุนเซนเนี่ยมันใช้ MOU 43เนี่ย
โดยใช้ผ่านทางคณะกรรมการไอ้ทั้งสามอันเนี่ย เป็นคุณกับคุณเซนแน่นอน โอเค เพราะคุณเซนมันทำอะไรผิดมันก็โยนเข้าคณะกรรมการ แล้วมันก็ทำผิดต่อไปเรื่อย เพราะฉะนั้นมุมนี้ท่านรังสีมองว่าเขาใช้เป็นประโยชน์เป็นคุณกับเขา ๆถูกครับ แล้วถ้ากรณีที่ไอ้ไรด้ามันใช้ได้จริงนะแล้วใช้แผนที่1 ต่อ 25,000 จริงๆเนี่ยก็ยกเลิกมันไปแล้วใช้ไอด้าจับ ใช้ไรด้าจับแล้วก็กั้นรั้วมันเลยไม่ต้องไปคุยกับมันแล้ว ถ้ามันไม่ฟังลบก็ลบ เพราะว่าเรายังไงถ้าอันนี้มันเป็นมาตรฐานจริง เราสู้ในเวทีโลกไงเราก็ชนะ เพราะมันเป็นมาตรฐานสากลอ่ะถูกไหมครับ อันนี้มันง่าย ๆเลยอะ โอเค อาจารย์สมฤทธิ์มองไงครับ ว่าตกลงมันเป็นคุณ คือ กับใครมากกว่ากัน ใครได้ประโยชน์มากกว่ากัน คือ MOU เนี่ยมันคือการนำไปสู่การแก้ปัญหาคุณทินนะค นั่น รับ คือความตั้งใจแรกอะนะ ใช่ใช่มันนำไปสู่การแก้ปัญหา ครับ บนพื้นฐานคือถึงยังไงก็แล้วแต่ คุณจะเจรจาแบบไหนก็แล้วแต่จะใช้มาตรการหรือเทคโนโลยีอันไหนเข้ามาก็แล้วแต่ไอ้สิ่งที่ปฏิเสธกันไม่ได้ก็คือว่าสนธิสัญญาที่ทำมา100 กว่าปีนั้นนะครับก็คือสยามกับฝรั่งเศส ซึ่งมันก็ต้องยึดโยงตรงนั้นอย่างหลักเขตทั้ง 73 หลักเนี่ยนะฮะที่เป็นหลักเขตแดนเนี่ยมันมีการจดบันทึกไว้อย่างละเอียดอยู่แล้วทุกหลักเขต ครับ เพื่อที่จะบอกว่าที่ตั้งมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วมันเป็นยังไงสภาพแวดล้อมเป็นยังไง และมันไม่ได้แค่นั้นนะครับในแต่ละหลักเขตเนี่ยมันก็จะมีแผนผังที่มีความละเอียดของแผนที่อยู่นะครับ1 ต่อ 1,000 1 ต่อ 2,000 1 ต่อ 4,000 และไอ้ที่หยาบสุดก็คือ 1 ต่อ 10,000 ครับ นี่คือในแต่ละหลักเขตนะครับเพราะฉะนั้นมันเบี้ยวไม่ได้อยู่แล้วนะครับเวลาเราไปเห็นทีนี้ก็คือว่าอย่างที่ตอนนี้เราติดอยู่ที่ขั้นตอนแรกก็คือว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยต้องลงไปหา 73 หลักให้ครบและเห็นพร้อมกัน แล้วทีนี้ก็ค่อยมาปักหมุดกันว่าเราจะปักตรงนี้แล้วถึงมาทำแผนที่แบบละเอียดนะครับตรงนี้แหละมันจะมาเซิร์ฟเราก็คือว่าเมื่อเรามีไรด้าเทคโนโลยีอันใหม่นี้เข้ามาไม่ต้องเดินก็ได้นะฮะสแกนพร้อมกันเลยปุ๊บเราก็จะเห็นหลักนี้จนตรงนี้สันปันน้ำมันคืออันนี้นะนั่นแหละครับมันไม่มีประเทศไหนละฮะในโลกนี้เจรจาเรื่องเขตแดนแล้วตัวเองได้คนเดียว นะครับกรณีที่ชัดเจนไทยกับมาเลเซียเนี่ยติดกันอยู่ไม่กี่หลักนะฮะ69 ถึง 70 นิดเนี่ยนะฮะที่ยังขัดกันอยู่แล้วก็แม่น้ำโกลกนิดหน่อยนะครับแต่อย่าลืมนะฮะ551.5 กิโลเมตรที่เป็นชายแดนทางบกที่ไทยกับมาเลเซียทำกันเสร็จแล้วเนี่ยจากที่เคยมีนะฮะหลักเขตที่มี72 หลักบวก35 เสริมทุกวันนี้ให้ทายว่ามีกี่หลัก เหลือเท่าไหร่ครับ ทุกวันนี้ 12,169 หลักครับคุณจะสร้างกำแพงที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องไปกังวลผมอยากให้ประเทศไทยกับกัมพูชาเป็นเยี่ยงนั้น เพราะตรงเรากับมาเลเซียก็ชัดเจน ใช่แล้วทำไมเราอย่างกรมสนธิสัญญาเนี่ยก็ต้องเอาเนี่ยฮะแบบอย่างที่เราทำกับมาเลเซียนะมาให้คนไทยได้รู้นะครับแบบอย่างที่เราทำกับลาวที่สร้างสรรค์เคยสู้รบกันมา2 สมรภูมินะฮะ3 หมู่บ้านแล้วก็มาบ้านร่มเกล้าเนี่ยหลังจากนั้นเราไม่เคยรบกันอีกเลยนะครับแล้วเขตแดนทางบก700 กว่ากิโลเนี่ยนะฮะตัวเลขอาจจะเหลื่อมกันนิดนึงลาวเนี่ยบอกว่ามันคืบไปแล้ว 94% โอเค ไทยบอกว่าไม่ใช่มัน 96% มันก็เหลื่อมกันประมาณ20 กว่ากิโลนิดๆเท่านั้นเองแต่ไม่ได้ขัดแย้งถึงขนาดลงไม้ลงมือและที่มันสร้างสรรค์มากก็คือว่าอันไหนที่ตกลงไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะข้ามไปก่อนยกตัวอย่างถ้าท่านไหนเคยไปด่านช่องเม็กข้ามไปด่านบางเต่าฝั่งลาวเพื่อที่จะไปปากเซสังเกตไหมเราเดินลอดอุโมงค์ ผมไม่เคยไป เราเดินลอดอุโมงค์ไปนะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยยังปักปันกันไม่ได้ก็เลยให้เป็น no man land ไว้ก่อนเห็นไหมไม่ทะเลาะกันข้อแตกต่างครับอาจารย์ผมรับฟังแล้วเข้าใจเลยนะฮะแต่ข้อแตกต่างระหว่างมาเลเซียลาวหรืออะไรคือเขาไม่มีคนที่ชื่อฮุนเซนไงครับก็ใช่ไงก็รอวันที่เขาไม่อยู่ก็ได้ ไม่ต้องเร่งรีบนะ ถ้าเขาอยู่ก็ดี นานมันก็จะเป็นปัญหาในพื้นที่นานใช่ไหมอาจารย์อันนี้ผมไม่รู้นะผมคือสิ่งแวดล้อมทั้งหลายแหละมันล้วนแล้วแต่จะเป็นสิ่งที่ไปล้อมกรอบเขาเองนะครับเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเงินที่หายไปกับคาสิโนหายไปจากสแกมเมอร์อะไรทั้งหลายแหละแล้วการท่องเที่ยวเนี่ยก็หายไป 80% อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เห็นไหมคือทุกวันนี้มันก็เริ่มเกิดวิกฤตแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าไอ้สินค้าหลักที่ส่งออกที่มันมากที่สุดตอนนี้มันกระเทือนมากไม่ใช่กระทบธรรมดามันกระเทือนงั้นในมุมของอาจารย์โซลิคิดว่า MOU 43เป็นคุณกับ
เรามากกว่า ถ้าส่วนตัวผมคิดว่าเป็นคุณ โอเค นะครับ ได้ครับ คุณผู้ชมครับ จะทำประชามติ เราก็มีการไปดูโพลของนิดาโพลนะฮะไปถามประชาชนใช่ไหมท่านรังสี ครับ อาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับว่าความเข้าใจของประชาชนเกี่ยวกับ MOU 43 กับ 44 เนี่ยคิดเห็นอย่างไร ไม่เข้าใจเลยเนี่ยของ MOU 43 อยู่ที่ 44.12% นี่คือนิดาโพลนะครับประชาชนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ MOU 43 ไม่ค่อยเข้าใจอยู่ที่ 24.96%ค่อนข้างเข้าใจใน 23.13%เข้าใจมากอยู่ที่แค่ 7% กว่านะครับส่วน MOU 44 ก็ใกล้ๆกันคล้ายคลึงกันนะฮะคุณผู้ชมครับตัวเลขไม่ได้หนีกันมากนั่นหมายความว่าส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเลยกับไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเกือบ70%นะประมาณนี้นะ60 กว่า 70เนี่ยฮะของทั้ง2 MOU นั่นหมายความว่าสิ่งที่ทั้งสองท่านพูดนะครับก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถนำไปประกอบข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในความจำของท่านในการทำความเข้าใจกับ MOU 43 กับ 44 แต่หลักใหญ่ใจความสำคัญในมุมของผมที่ถ้าผมจะอธิบายแบบง่ายๆสั้นๆเลยเนี่ยก็คือทั้งสองประเทศแหละมีดินแดนที่ติดกันต่างคนต่างอ้างว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นของฉันฝั่งนี้ก็บอกให้ไม่ใช่คุณล้ำเข้ามาฝั่งนี้เป็นของฉันมันแค่นี้ก็เหมือนเพื่อนบ้านเราทะเลาะกันเรื่องที่ดินคราวนี้จะหากลไกยังไงในการที่จะบอกว่าเฮ้ยชัดเจนเลยตึ้งอันเนี้ยของคุณอันนี้ของคุณไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว ครับ ซึ่งก็พยายามมาเป็นเป็นร้อยปีแล้วมั้งมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ แต่ก่อนเทคโนโลยีมันไม่มีไง ใช่ถูกต้อง ถูกต้องไหมฮะ ใช่ แล้วมันจะค่อยพัฒนาเป็น GPS เขาแล้วสุดท้ายตอนนี้มีรายได้ตัวที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอก ซึ่งบอกว่าอยู่ใน MOU 43 ด้วย ว่าเห็นชอบว่าจะใช้รายได้ในการที่จะทำแผนที่ ถูกต้อง 1 ต่อ 25,000 อันนี้ตามที่อาจารย์พูดนะ แต่ผมต้องขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นที่อาจารย์จะพูดหรือเปล่าแต่ผมเชื่อครับผมเชื่อในตอนนี้ผมเชื่อก่อนนะว่าใช่เป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ใช้รายได้ในการจับเลยปุ้ง ถูก ที่ท่านรังสีบอก ถูก เคลียร์ไปเลย แต่ติดอยู่นิดเดียวท่านรังสีบอกว่างั้น MOU 43 ไม่ต้องมาสนใจมันล้มตีเส้นมาชาวโลกเขารับรู้ว่าแบบเนี้ยถูกต้องเทคโนโลยีมันไม่หลอกปึ้งเสร็จปุ๊บล้อมรั้วมึงไม่ต้องเข้ามานี่ที่ของกูอาจารย์สุริบอกเดี๋ยวก่อนมันจะมีปัญหาถ้าเราไปล้ม MOU เพราะว่ากลายเป็นว่าไอ้ฝั่งกัมพูชาก็สามารถบอกได้บอกเฮ้ยผมไม่รับนะใช่มันอยู่ใน MOU มันอยู่ใน MOU ผมต้องรับด้วยสิเวลาเราทำใช่ไหมเวลาเราให้ที่ดินมาอะไรนะเขาเรียกว่ามารังวัดอ่ะทั้งเจ้าของที่ทั้งสองฝั่งต้องมาเห็นชอบนะไม่ใช่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งถูกต้องคล้ายๆแบบนั้นนี่แหละคือปัญหาที่อาจารย์สุริกำลังจะชี้แต่อาจารย์ไม่ได้ติดปัญหานะว่าต้องใช้รายได้พูดผิดแต่มันติดปัญหาที่ ไม่ฮะพูดถึงเราใช้รายได้แล้วเนี่ยไอ MOU มันก็แทบไม่มีความหมายแล้วมันก็เหมือนยกเลิกอะแหละ ไม่แต่อาจารย์สุริกก็เลยบอกว่ากัมพูชาจะไม่ยอมรับไง มันไม่ ก็จะไปฟ้องเปล่าๆไงเฮ้ย มันไม่ยอมรับก็เรื่องของมัน เพราะว่ามันเป็นคุณเข้าใจไหมมันเป็นเครื่องวัดที่เป็นมาตรฐานของโลกมันจะไปฟ้องใครกัน โอเค มันก็เหมือนกับยกเลิกไปแล้วก็เอารายได้มาจับ นั่นมันไม่มีจุดจบไงฮะ ก็จริงถ้าฟังมุมนี้ก็จริงกลับมาฟังมุมนี้ก็จริงคุณผู้ชมครับผมต้องบอกผมเป็นคนกลางนะเปิดโต๊ะให้ถกกันแล้วอาจารย์ทรงฤทธิ์พูดดีแล้วท่านรังสีก็พูดดีนะฮะแล้วก็เป็นโต๊ะที่เราอยากจะให้เกิดการแชร์ข้อมูลกัน ครับ ถูกต้องแล้วอาจารย์ทรงฤทธิ์ก็บอกเลยว่าให้เอ็กซ์เพรสหรือใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนที่สัญญากรมส่วนที่สัญญาคุณโบลองดูนะฮะจริงๆมันเป็นประเด็นสำคัญนะเผื่อมาอธิบายแล้วมาคุยกันถกกันก็น่าจะเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมสนใจถ้าคุณผู้ชมสนใจนะฮะกดเข้ามาใน Line Open Chat ของเราหน่อยได้ไหมครับ Line Open Chat ของเรานะครับชื่อว่าบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเรานะครับเป็นพื้นที่เล็กๆแต่อบอุ่นครับสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนสนุกไปกับคอนเทนต์นะ Exclusive ก่อนใครสแกน QR Code ตรงนี้ร่วมมาเป็นเพื่อนกับเราในแฟนดอมของเรานะครับเราสามารถที่จะแนะนำประเด็นต่างๆนะครับแล้วก็พูดคุยถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์นะครับถึงแม้บางทีก็จะมีอารมณ์บ้างนะฮะแต่เราก็พยายามเผาๆหน่อยถกกันด้วยข้อมูลครับนี่ฮะมาเป็นแฟนรายการนะครับแฟนดอมของเรานะครับเอาละเราถามโหวตไปก่อนที่จะฟังคำตอบสุดท้ายของอาจารย์ทรงฤทธิ์เพราะคุณผู้ชมหลายท่านรอเหลือเกินบอกว่าตกลงอาจารย์ปานเทพว่ายังไงอาจารย์ทรงฤทธิ์จะว่ายังไงอาจารย์ปานเทพจะเจอกันดีเบตกันหน่อยไหมมาดูกันหน่อยนะฮะว่าเราโหวตของเราออกมาเป็นยังไงนะครับโหวตช่วยกันดูหน่อยฮะคุณเข้าใจ MOU 4344มากแค่ไหนนี่คือถามคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคนโหวตเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่ช่วยดูนิดนึง 13,000 กว่าโหวตนะครับไม่เข้าใจเลยอยู่ที่ 39% ไม่ค่อยเข้าใจที่ 36% ค่อนข้างเข้าใจที่ 18% เข้าใจมากอยู่ที่ 7% นั่นหมายความว่าเกือบ 75%อ่ะ 75% ของคุณผู้ชมที่ชมอยู่ไม่เข้าใจเลยถึงไม่ค่อยเข้าใจมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายมันต้องใช้การศึกษาที่ต้องใช้เวลาอ่านนะเราก็ต้องไปตีความมาหลายๆอย่างนะครับ
ผมเองก็ไม่ได้เข้าใจถ่องแท้แล้ว จริงๆแต่ผมพยายามอธิบายให้ง่ายนะก็คือเหมือนที่ดินสองที่ดินเนี่ยแล้วมันทะเลาะกันนะนั่นแหละครับแต่สุดท้ายเราจะไม่ยอมเสียอธิปไตยของเราครับมันคือดินแดนของเรานี่คือสิ่งที่ผมชัดเจนที่สุดอาจารย์ปานเทพครับตกลงอาจารย์สุริศจะดีเบตไหมครับ มันจะเกิดประโยชน์อันใดจริง แบ่งปันข้อมูลกัน โอ้ไม่จำเป็นหรอก คุยกัน บ เรื่องข้อมูล ก็เรามีเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นอยู่แล้วนะฮะ อือฮึ ท่านก็มีสิทธิ์ผมก็มีสิทธิ์ อือฮึ เพราะฉะนั้นความเห็นต่างมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักประเทศชาตินะครับ ที่ผมออกมาให้ข้อมูลเนี่ยผมก็สู้กับคุณเซนอยู่แล้วนะฮะอย่ามาให้ต้องสู้กับคนบ้านเดียวกันชาติเดียวกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ได้มีอะไรมาแบ็คข้างหลังนะครับไม่ได้มีกลุ่มองค์กรไหน ผมก็ยังเป็นอาจารย์อิสระนักวิชาการอิสระแล้วทุกวันนี้ก็ทำ YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานโดยไม่มีสปอนเซอร์อันใดนะฮะควักเนื้อควักอะไรของตัวเองมาโดยตลอด ครับ เพราะฉะนั้นผมก็เคารพสิทธิ์ของท่านนะฮะที่ ครับ ท่านจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็เป็นสิทธิ์ของท่าน เพราะฉะนั้นการเห็นต่างเนี่ยท่านก็ต้องยอมรับในความเห็นต่างของคนอื่น ครับ เมื่อท่านเห็นต่างกับคนอื่นได้ ก็ควรจะเปิดกว้าง แต่ถ้าอยากจะทำเพื่อชาตินะไม่ต้องมาคุยกับผมหรอก เพราะผมไม่ใช่ผู้ตัดสินชะตากรรมของประเทศนี้ ควรไปหน่วยงานที่เขาตัดสินใจได้จะดีกว่านะ อันนี้ที่ผมเรียนถามอาจารย์ด้วยความเคารพและขออนุญาตท่านรังสีนะฮะถามอาจารย์ทรงฤทธิ์ด้วยความเคารพคือเนื่องจากว่าแฟนเขาถามเข้ามาว่าตกลงอาจารย์ประเทศยังไงคือจริงๆอย่างที่ผมบอกแล้วครับเราถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์นะข้อที่หนึ่งข้อที่สองอาจารย์ทรงฤทธิ์เองก็มีสิทธิ์ในการที่จะดีไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหม ใช่ครับ มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น ใช่ครับ คนเห็นด้วยก็เห็นด้วยคนไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรเพราะ ใช่ นี่คือสังคมประชาธิปไต ก็ ย ผมเปิดเผยอยู่แล้วฮะ แล้ว ก็เป็นมนุษย์ซึ่งไม่มีวาระซ่อนเร้นอันใด นั่นคือประโยคสำคัญที่อาจารย์พูดแล้วผมอยากจะถามย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอาจารย์บอกว่าผมไม่มีแบ็คผมทำของผมเองนั่นหมายความว่าอาจารย์กำลังจะสื่อออกไปบอกว่าผมไม่ได้รับงานใครใช่หรือไม่ครับ โอ้ผมเสรีมาตั้งแต่ปี 2540 แล้วครับ ชัดเจนครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ อาจารย์ธนฤทธิ์ขอบคุณครับ ยินดี ท่านรังสีฮะ ครับ ขอบคุณครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ นี่คือความเห็นต่างที่ ท่านผู้ชมครับ อาจจะมองคนละมุมนะฮะแต่สุดท้ายนี่คือเราต้องทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเป็นอันดับหนึ่งขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้น ระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัย กดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด หรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง หากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆ และไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่ง อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ